Hello everyone สวัสดีครับ Welcome to Managerial Accounting video Today we are going to review before the midterm exam ไม่ใช่นี่นะเราจะมาวันนี้มาเป็นภาษาไทยนี่นะครับก็วันนี้เนาะเราจะมาทบทวนนะครับวิชา MNGL เนาะก็คือเป็นแบบภาษาไทยเนาะเพราะว่าในคลิปที่ผ่านๆมาทุกบทเนี่ยเราก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักถูกไหมครับแล้วก็มีทบทวนเป็นภาษาไทยในแต่ละคลิปซึ่งบางทีอาจจะแบบด้วยความที่พูดเป็นอังกฤษนะเนาะอาจจะมีความแบบตรงนี้อาจจะพูดไม่เคลียร์หรือว่าพูดแล้วแบบอาจจะไม่ชัดเจนบ้างก็จะมาอธิบายใหม่หรือว่าอธิบายเพิ่มเติมให้ในวันนี้นะครับรวมถึงคนที่แบบว่าอาจจะจริงๆเราต้อง assumption ก่อนนะว่าที่เรามาดูคลิปในวันนี้ก็คือเราถือว่าทุกคนเนี่ยได้เข้าห้องเรียนกันมาหมดแล้วอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่มาทบทวนไอเดียว่าเนี่ยที่เราจะสอบกลางภาคอันเนี้ยนะ5บทเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้างนะครับโดยเราอาจจะไม่ได้พูดทั้งหมดเนาะแต่ว่าเราจะพูดสิ่งที่เราคิดว่าอันนี้ต้องรู้ไม่ได้นะครับพูดตามที่เราได้เคยเขียนไปแล้วในคลิป5คลิปที่ผ่านมานั่นแหละนะครับแล้วก็คลิปนี้มันจะเป็นการเหมือนเขาเรียกว่าเช็คลิสต์ไปในตัวด้วยเนาะว่าคอนเซปต์เรื่องนี้เราได้หรือยังนะครับถ้าเกิดฟังแล้วแบบคิดตามทันหมดเลยหรือว่าตอบในใจได้หมดอย่างนี้แสดงว่าก็โอเคแล้วถือว่าได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าฟังแล้วตรงนี้อาจจะยังงงๆตรงเนี้ยอาจจะต้องกลับไปทบทวนตรงนั้นนิดนึงนะครับก็จะช่วยให้เข้าใจในเรื่องนั้นได้มากขึ้นเนาะซึ่งคลิปของเราทุกคลิปเนาะก็อย่างที่บอกก็คือจริงๆจะดูยังไงก็ได้นะครับจะดูแบบนั่งจดจริงๆถ้าเกิดเราเอาคอนเซปต์ไปหลังจริงไม่ต้องจดก็ได้เนาะเพราะพวกนี้ถ้าเราจำได้แล้วก็ไม่ต้องจดเนาะหรือว่าแบบเปิดฟังไว้เฉยแค่แบบเช็คลิสต์ว่าตัวเองได้หรือยังอะไรเงี้ยก็ได้หมดเนาะคลิปนี้ก็จะพยายามไม่เกินชั่วโมงครึ่งเนาะก็ถ้าไม่อยากให้มันยาวมากก็ไม่ต้องพูดอารัมภบทเยอะเนาะแล้วก็อีกนิดนึงก่อนที่จะเริ่มนะครับไม่รู้ทุกคนเราว่าทุกหลายคนน่าจะรู้แหละแต่เผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับก็คือคลิปของเราเนี่ยเนาะเนื่องจากว่ามันยาวถูกไหมครับซึ่งจริงๆแล้วคลิปของเราเกือบทุกคลิปเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยก็จะทำ time slot เอาไว้อยู่แล้วเนาะ time slot ก็คือตรงนี้ถูกไหมครับทุกคนเห็นไหมครับที่มุมล่างซ้ายเนาะอินตรงเนี้ยจิ้มลงไปปุ๊บถูกไหมครับเป็นส่วนเนื้อหาแล้วเราก็จิ้มได้เลยถูกไหมครับว่าเฮ้ยเราอยากดูแค่เรื่องไหนเนี่ยคือตรงเนี้ยเรามองว่ามันช่วยได้มากๆแล้วก็สะดวกในการที่บางคนเนาะบางทีเราไม่จำเป็นต้องดูทั้งหมดนะเราอยากดูแค่เรื่องเนี้ยนะครับแล้วก็กดที่เรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นโอเคเนาะตรงนี้ถ้าเกิดใครที่ดูหลังรอบพรีเมียร์ก็จะมีไทม์สล็อตให้ดูได้โอเคนะครับส่วนใครที่ดูรอบพรีเมียร์ตอนนี้อยู่น่าจะเป็นตอน4 โมงเย็นเนาะก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับหรือ5 โมงเย็นประมาณนั้นโอเคเราทำบทมามากแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าบทแรกเนี่ยคือเรื่องของ cost concept นะครับซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วก็แน่นอนแหละวิชาเนี้ยมี prerequisite เป็นการบัญชีต้นทุนเนาะ cost accounting เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าต้นทุนข้อมูลต้นทุนเป็นส่วนหนึ่งของการบัญชีบริหารถูกไหมเราก็จะต้องมาดูครับว่าการจัดประเภทต้นทุนเนี่ยเรามีการเกณฑ์การจำแนกต้นทุนได้หลายประเภทซึ่งแต่ละวิธีในการจำแนกครับมันมีประโยชน์แล้วก็วัตถุประสงค์ไม่เหมือนกันถูกไหมโอเคเรามาเริ่มก่อนว่าต้นทุนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ไปถูกไหมครับหรือว่าเสียไปเพื่อที่จะได้อะไรบางอย่างขึ้นมาเนาะซึ่งการที่บริษัทเราจะได้รายได้แน่นอนมันก็ต้องมี cost อยู่แล้วถูกไหมครับในการที่จะ generate revenue ออกมาโอเคทีนี้มาดูเกณฑ์แรกครับเกณฑ์แรกก็คือ direct หรือว่า indirect cost ถูกไหมครับอันนี้เป็นต้นทุนทางตรงหรือต้นทุนทางอ้อมซึ่งตรงเนี้ยครับคีย์เวิร์ดหลักๆนิยามของเขาเลยเนาะการจำแนกก็คือต้องดูว่าตรงเนี้ยถ้าใน textbook เนาะเขาจะเขียนว่า trace easily to cost object ก็คือหมายถึงว่าสามารถที่จะติดตามได้โดยง่ายไปยังcost object นั้นซึ่งตรงนี้ความหมายคืออะไรความหมายก็คือว่าเราสามารถที่จะระบุได้โดยตรงเลยว่าเช่นอย่างที่ตัวอย่างเราเนาะข้าวแกงกะหรี่จานเนี้ยนะครับตอน1จานเนี่ยใช้สมมุติข้าว2ทัพพีนะครับหรือว่าเนื้อไก่3ช้อนโต๊ะหรือว่าผงแกง1ถุงสมมุติเป็นตัวอย่างครับพูดง่ายว่าพวกนี้เราสามารถที่จะระบุเขาได้โดยตรงเลยหรือว่าอย่างอาจจะใช้อะไรนะใช้ค่าในหน้าในการขายเท่าไหร่พวกนี้ครับก็คือเป็น direct cost คือเราสามารถที่จะระบุได้เลยว่าเนี่ยต่อวัด cost object ของเราอันเนี้ยนะครับเรามีต้นทุนสิ่งนี้เท่าไหร่เนาะส่วนถ้าเป็น indirect เนี่ย indirect เนี่ยครับเราจะไม่สามารถระบุได้โดยง่ายเนาะพูดง่ายคืออย่างเช่นอะไรดีสมมติยกตัวอย่างง่ายว่าพริกไทยเงี้ยสมมุติว่าพริกไทยเราใช้ในทั้งครัวเลยทุกอาหารทุกอย่างครับพูดง่ายว่าหนึ่งกระปุกเนี่ยใช้กับทั้งครัวอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะไม่สามารถระบุได้โดยง่ายเนาะถูกไหมเราก็ต้องมีการ allocation พูดง่ายว่าต้นทุนอะไรก็ตามสังเกตครับถ้าต้องมีการ allocation หรือว่าเราไม่สามารถชี้นิ้วได้โดยตรงเลยว่าอันนี้ต้นทุนเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นลักษณะนี้เขาจะเป็น indirect cost
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดูด้วยนะว่า cost object เราคืออะไรนะครับเช่นถ้าเราบอกว่า cost object ของเราคือต้นทุนของแผนก A สมมุตินะครับแสดงว่าอะไรแสดงว่าเงินเดือนของพนักงานแผนก A โดยตรงมันก็ควรจะเป็น direct cost ถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเราสามารถที่จะระบุได้โดยง่ายว่าแผนก A เนี่ยสมมุติว่าแผนก A มีพนักงาน3คนเนาะแล้วเราก็บอกได้เลยว่าพนักงานแต่ละคนเงินเดือนเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็คือมันระบุได้โดยตรงนะครับแต่ถ้า indirect เนี่ยอาจจะอย่างเช่นอะไรดีสมมุติบอกว่าเงินเดือนของ CEO หรือว่าเงินเดือนของผู้บริหารระดับสูงเนี่ยครับสมมุติคือพูดง่ายว่าไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงในแผนกนั้นๆสมมุติอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็น indirect เพราะฉะนั้นตรงนี้เคลียร์เนาะนะครับอันนี้คือเกณฑ์แรกหลักเกณฑ์ที่บอกแล้วดูว่าสามารถที่จะเนี่ยติดตามได้โดยง่ายไหมแล้วก็ระบุได้โดยตรงไหมว่าถ้าเป็น direct cost ไม่ต้องมีการ allocation ใดทั้งสิ้นแต่ถ้าเป็น indirect ต้องมีการ allocation โอเคนะครับทีนี้ product cost กับ period cost อันนี้ก็คือเป็นที่เราเรียนมาในการชี้ต้นทุนเนาะว่าต้นทุนเนี่ยถ้าเราอิงตามการรายงานภายนอกเนี่ย external reporting เนี่ยนะครับเราจะแบ่งได้เป็น product กับ period ซึ่งหลักเกณฑ์ง่ายๆเลยก็คือว่า product เนี่ย manufacturing เนาะคือเกี่ยวข้องการผลิตส่วน period ไม่เกี่ยวข้องกับการผลิตเพราะฉะนั้นถ้าเราแตกมาอีกเนาะก็แตกมาได้ว่าเนี่ยเกี่ยวกับการผลิตเนาะมี DM DL MOH ถูกไหมครับวัตถุดิบทางตรงวัตถุดิบค่าแรงทางตรงแล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิตเนาะซึ่งค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยก็รวมถึงอะไรครับวัตถุดิบทางอ้อมถูกไหมค่าแรงทางอ้อมแล้วก็พวกค่าใช้จ่ายการผลิตอื่นอย่างเช่นอะไรเช่นค่าเสื่อมที่เกี่ยวกับการผลิตนะครับค่าบำรุงรักษาอะไรก็ว่าไปเนาะค่าใช้จ่ายการผลิตอื่นนะครับแล้วตรงเนี้ยเราความรู้เดิมเนาะ DM บวก DL คืออะไรครับก็คือต้นทุนขั้นต้นถูกไหม prime cost แต่ถ้าเป็น DL บวก MOS ได้เลยครับ conversion cost คือต้นทุนในการแปลงสภาพโอเคเนาะซีกซ้ายทั้งหมดเนี่ยคือต้นทุนที่เกี่ยวกับการผลิตทั้งหมดเลยนะครับส่วนซีกขวาเนี่ยตรงเนี้ยเป็น non manufacturing เนาะคือไม่เกี่ยวกับการผลิตก็คือเป็นพวกค่าใช้จ่ายในการขายแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการบริหารโอเคนะครับซึ่งเกณฑ์ที่2เนี่ยเราใช้สำหรับการรายงานภายนอกถูกต้องไหมครับอันนี้ความรู้เดิมๆเนาะแล้วก็นี้ก็นิดหน่อยไม่มีอะไรแค่ว่าโอเคสินค้าคงเหลือเนาะมันประกอบด้วยถ้าเป็น raw material หรือเป็นงานระหว่างทำหรือว่าเป็น finish good อันนี้ไม่มีอะไรเนาะแล้วก็งบกำไรทุนเนาะที่บอกถ้าเป็นแบบ external reporting เนี่ยนะครับรายได้ค้าขายเนาะหักกับ cost of goods sold ต้นทุนขายซึ่ง cost of goods sold ก็มาจากอะไรครับคือมาจากตัว DMDL MOH ถูกไหม3ตัวนี้เขาจะอยู่ใน cost of goods sold ได้เป็นกำไรขั้นต้น gross profit หักกับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานซึ่งก็หมายถึงอะไรครับขายและบริหารตรงนี้ selling and admin ก็ได้มาเป็นอะไรครับกำไรจากการดำเนินงานแต่ทีนี้ครับเมื่อกี้เกณฑ์ที่2ผ่านไปแล้วเนาะเกณฑ์แรกเนาะดูว่าติดตามได้ง่ายไหมเพราะว่าจะได้ดูว่าอันนี้ถามหน่อยประโยชน์คืออะไรถ้าเป็น direct เนี่ยครับเราสามารถที่จะระบุได้โดยตรงมันช่วยอะไรเราได้มันทำให้เราสามารถที่จะรู้ performance ของแต่ละอันนี้ต้นทุนขออภัยครับเช่นสมมติเราอยากเป็นแผนกเนี่ยเราจะสามารถรู้ศักยภาพของแต่ละแผนกได้เต็มที่ถูกไหมครับเพราะว่าเราแยกแล้วเอาเฉพาะต้นทุนที่มันเกี่ยวข้องทางตรงกับแผนกนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับส่วนอันนี้ product กับ period cost เนี่ยก็คือทำไมครับมีประโยชน์ในการที่จะรายงานภายนอกตามมาตรฐานการบัญชีแล้วก็มาตรฐานในงานทางการเงินเนาะโอเคเกณฑ์ที่3ครับก็คือแบ่งตามเขาเรียกว่า cost behavior เนาะคือพฤติกรรมของต้นทุนเราจะแบ่งได้เป็นต้นทุนผันแปรกับต้นทุนคงที่เนาะซึ่งต้นทุนผันแปรเนี่ยคือต้นทุนที่มันขึ้นอยู่กับจำนวนหน่วยหรือจำนวนกิจกรรมนะครับเช่นถ้าเราบอกว่าเนี่ยเราผลิตสินค้า1ชิ้นเนี่ยใช้วัตถุดิบทางตรง5 บาทอย่างเงี้ยแสดงว่า2ชิ้นคือ10 บาท3ชิ้นคือ15 บาทอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือค่าแรงทางตรงค่าแรงทางตรงเนาะก็คือแน่นอนมันขึ้นอยู่กับจำนวนหน่วยจำนวนกิจกรรมที่ใช้มีอะไรอีกที่เป็น variable commission ก็เป็นนะครับถูกไหมค่าในหน้าในการขายเนี่ยพวกนี้ครับจะเป็น variable เนาะซึ่งอันเนี้ยผันแปรถูกไหมครับแต่ถ้า fixed cost เนี่ย fixed cost ก็คือคงที่ถูกไหมครับไม่ว่าเราจะผลิตที่กี่หน่วยหรือว่ามีกี่กิจกรรมเนี่ยมันจะคงที่เสมอเช่นอะไรบ้าง rent ค่าเช่า depre เนี่ยอันนี้จะคงที่เฉพาะในกรณีที่ทำไมครับเราคิดเป็น straight line method นะก็คือคิดเป็นแบบเส้นตรงเนาะอันนี้จะคงที่นะครับแล้วก็อะไรอีก insurance คือค่าประกันภัยนะส่วนมากมันจะคงที่แต่พวกนี้ไม่ได้แปลว่าคงที่ตลอดไปถูกไหมครับอันนี้คือการแบ่งเขาเรียกว่าตาม cost behavior เนาะซึ่งต้นทุน2อย่างเนี่ยครับมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นโครงสร้างต้นทุนของเราเนาะ cost structure ดูได้ว่าโครงสร้างของต้นทุนของเราเนี่ยมี variable กับ fix ยังไงซึ่งบางต้นทุนบางอย่างเนาะอาจจะไม่ได้มีแค่
variable หรือ fix อาจจะมีทั้ง2 อย่างหรือบางกรณีอาจจะเป็นว่าเราหาต้นทุนรวมอย่างเงี้ยซึ่งถ้าอย่างนั้นครับเราเรียกว่า mix cost เนาะ mix cost คือเอาต้นทุนคงที่ถูกไหมครับบวกกับต้นทุนผันแปรถูกไหมครับซึ่งอันนี้ B คือผันแปรต่อหน่วยถูกไหม X ก็คืออะไรครับจำนวนหน่วยจำนวนกิจกรรมที่เราทำนะครับอันนี้เนาะในทางบัญชีเนี่ยเราจะ assumption ว่าโมเดลของเราเนี่ยเป็นโมเดลแบบนี้คือเป็นแบบ linear equation เส้นตรงนะครับแต่ในทางเศรษฐศาสตร์เราก็จะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบเส้นตรงเด้อมันเป็นอย่างนี้นะครับถูกไหมไอ้กราฟเส้นโค้งในทางเศรษฐศาสตร์เนาะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของสเกลการผลิตมาเกี่ยวข้องด้วยแต่นั้นเราขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันแต่แค่บอกให้ดูว่าอันนี้ที่พวกเราเรียนมาแล้วในทางเศรษฐศาสตร์ครับตรงเนี้ยมันจะไม่ใช่เส้นตรงแต่ว่าสังเกตว่ากราฟมันก็จะทับกันอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นทางอันนี้คือเส้นตรงคือทางบัญชีถ้าเส้นโค้งคือทางเศรษฐศาสตร์นะครับช่วงที่มันอยู่ตรงนี้ครับมันจะทับกันเห็นไหมก็คืออยู่ในช่วงที่ relevant range ก็คือเป็นช่วงที่เกี่ยวข้องในการตัดสินใจเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูต่อว่าเป็นยังไงซึ่งเดี๋ยวอันต่อไปก็ได้พูดเนาะซึ่งตรงเนี้ยตอนแรกเราอาจจะงงๆนะว่าไอ้ตรงนี้มันมีประโยชน์อะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวพอเราไปเรียนบทที่5พูดบทต่อไปเราก็จะได้เห็นภาพมากขึ้นเนาะว่ามีประโยชน์อย่างไรโอเคทีนี้ครับตัวสุดท้ายนะก็คือเกณฑ์สุดท้ายคือแบ่งอะไรครับแบ่งตามว่าต้นทุนเนี่ยเกี่ยวข้องในการตัดสินใจหรือเปล่าเพราะแน่นอนนะว่าวิชาเนี่ยครับเราหลักๆคือเราต้องเรื่องของการ controlling planning นะครับแล้วก็ decision making เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าถ้าข้อมูลมันเยอะเกินไปอ่ะมันไม่ดีถูกไหมครับเราต้องเอาข้อมูลเฉพาะที่เกี่ยวในการตัดสินใจมาซึ่งตรงเนี้ยครับ differential cost เนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงว่าต้นทุนที่แตกต่างกันสมมุติว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะไปขายในห้างสมมติขายสินค้าในห้างกับขายสินค้าในโรงเรียนสมมุตินะครับต้นทุนอันหนึ่ง80ต้นทุนอันหนึ่ง100สมมุติเนาะแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า differential cost ของเราคือ20ถูกไหมอันนี้ก็เป็น differential cost คือต้นทุนที่แตกต่างซึ่งตรงนี้ถามว่าเกี่ยวข้องในการตัดสินใจไหมครับเกี่ยวถูกไหมครับ sunk cost sunk cost คือต้นทุนจมเป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับเช่นอะไรบ้างค่าเช่าสมมุติเราจ่ายไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับถามว่า sunk cost เนี่ยเราต้องนำมาพิจารณาไหมครับในการตัดสินใจไม่ต้องถูกไหมครับเพราะว่าเราไม่มีไทม์แมชชีนเราไม่สามารถนั่งไทม์แมชชีนของโดเรมอนไปแล้วก็บอกเราได้ว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งจ่ายนะอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดไปแล้วเหตุการณ์มันเกิดไปแล้วเพราะนั้นก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็น irrelevant ก็คือไม่เกี่ยวกับการตัดสินใจเนาะไม่ต้องออกมาคิดส่วนตัวสุดท้ายครับคือ opportunity cost opportunity cost เนี่ยหมายถึงอะไรครับต้นทุนค่าเสียโอกาสเนาะซึ่งค่าเสียโอกาสเนี่ยครับก็อย่างเช่นว่าง่ายๆตัวอย่างง่ายสุดตอนนี้ครับตอนนี้ที่ทุกคนกำลังนั่งดูคลิปของ Jay Busboy อยู่เนาะถ้าเกิดว่าทุกคนไม่เอาเวลาตรงนี้มานั่งดูคลิปที่แบบพูดนะครับไปดูอย่างอื่นหรือไปทำอย่างอื่นเนี่ยเนาะจะได้อะไรซึ่งตรงนี้ครับเป็นต้นทุนค่าเสียโอกาสโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสังเกตนะว่าเกณฑ์ที่4เนี่ยครับมันจะไปในเชิงเศรษฐศาสตร์นิดนึงเพราะว่าต้นทุนเราย้ำแล้วว่ามันคือสิ่งที่เราเสียไปเพื่อได้อะไรบางอย่างมาถูกไหมครับเราไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลทางการเงินเท่านั้นคือไม่จำเป็นต้องเป็น financial data ถูกไหมครับเป็น non financial data ก็ได้แต่พวกเนี้ย opportunity cost อย่างเงี้ยครับเขาไม่ใช่ financial data อยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าเขาเกี่ยวข้องในการตัดสินใจเพื่อเดียวจะได้ประเมินเนี่ยครับว่าเอ๊ะเพราะว่าอย่างที่บอกในการดำเนินงานต่างๆเนี่ยมันต้องมีการ trade off กันนะครับเราไม่สามารถที่จะได้ทุกอย่างเขาเรียกว่าได้อย่างเสียอย่างนะครับโอเคเนาะอันนี้คือ cost concept คร่าวๆนะครับว่าอันเนี้ยบทเนี้ยเป็นบทที่จริงๆแล้วความรู้เดิมมาจากบัญชีต้นทุนเป็นหลักนะครับแล้วก็มีเศรษฐศาสตร์จุลภาคปนนิดหน่อยเนาะว่าเราแบ่งได้เป็น4เกณฑ์เราย้ำเนาะ4เกณฑ์หลักๆที่เราเรียนเนี่ยเกณฑ์แรกก็คือทางตรงหรือทางอ้อม direct หรือ indirect ซึ่งตรงเนี้ยครับตอนแรกเราจะอธิบายไม่เคลียร์นะตอนในคลิปตัวคลิปเต็มฉบับครับเพราะว่าเราเหมือนตรงเนี้ยมันดูเหมือนมีความคล้ายๆกับ variable กับ fix ถูกไหมแต่จริงไม่ใช่ถูกไหมครับเพราะว่า direct cost เนี่ยอย่างที่บอกแล้วระบุได้โดยง่ายว่า cost of take ของเราตรงนี้นะครับเช่นที่บอก cost of take ของเราคือ cost of take ของเราคือข้าวแกงกะหรี่1จานนะครับระบุได้โดยง่ายว่าใน1จานเนี่ยฉันใช้ข้าวกี่ทัพพีกี่บาทนะครับฉันใช้ผงแกงกะหรี่1ถุงกี่บาทสมมุตินะครับหรือว่าเนื้อสัตว์กี่ช้อนโต๊ะอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือระบุได้โดยง่ายนะ trace easily to cost of take นี่คือ keyword หลักเลยแต่ถ้าเป็น indirect เนี่ยครับเราไม่สามารถระบุได้โดยง่ายเพราะฉะนั้นเราต้องมีการ allocation คือปันส่วนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย direct cost ก็อย่างเช่นพวกที่บอกครับ DM DL sale commission ต่างๆเหล่านี้เขาจะเป็น direct ส่วนถ้าเป็น indirect เนี่ยก็คือพวก MOH เนาะที่เราต้องมีการมานั่งปันส่วนพวกนี้นะครับส่วนเกณฑ์ที่2 product กับ period product เนี่ยก็คืออะไรครับเกี่ยวข้องการผลิตถ้าเป็น period ก็คือไม่เกี่ยวกับการผลิตอันนี้ย้ำนะว่าภายใต้ระบบ traditional costing system ก็คือระบบต้นทุนแบบดั้งเดิมที่เราเรียนมาในการที่ต้นทุนเนาะ
การผลิตก็มีอย่างแน่นอนที่บอก3อย่างคือ DM DL MOH DM บวก DL ได้ prime cost ต้นทุนขั้นต้น DL บวก MOH ได้ conversion cost ต้นทุนในการแปลงสภาพและ MOH ก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะว่ามีอะไรบ้างIDM indirect material IDL indirect labor others ก็คืออื่นๆนะครับ non manufacturing ก็คือมี2อย่างเนาะคือ selling กับ administrative ค่าใช้จ่ายการขายและบริหารซึ่ง2ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับการผลิตแล้วก็นี่งบกระบทุนเนาะตัวสีน้ำเงินคือแบบดั้งเดิมนะครับส่วนตัวสีแดงที่เราเขียนไว้ในตรงนี้เป็นแบบ contribution ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดในบทที่5ต่อไปที่เราจะพูดต่อจากนี้นะครับเนาะแล้วก็เกณฑ์ที่3ครับ variable กับ fixed cost อันนี้แบ่งเขาเรียกว่าแบ่งตาม cost behavior ซึ่งผันแปรแปลว่ามันต้องขึ้นอยู่กับที่บอกครับถ้าผลิตมากหรือว่าทำกิจกรรมนี้มากต้นทุนตรงนี้จะมากแน่นอน DM DL commission พวกนี้เป็นผันแปรนะครับ fixed cost คือเขาจะคงที่เช่นค่าเช่าค่าเสริมราคาถ้าเป็นแบบเส้นตรงค่าประกันภัยต่างๆพวกนี้แต่ก็อย่างที่บอกแล้วเนาะไม่ใช่แปลว่าพวกเขาคงที่ตลอดไปถูกไหมครับอาจจะแบบว่าที่ระดับหนึ่งคงที่แต่พออีกระดับหนึ่งไม่คงที่ก็เป็นไปได้เนาะแล้วต้นทุนรวมเนี่ย mix cost คือที่บอกครับอาจจะเป็นต้นทุนรวมทั้งหมดหรือว่าเป็นต้นทุนบางอย่างที่เขามีทั้ง fix กับ variable ผสมในตัวซึ่งในทางบัญชีแล้วก็ assume เป็นสมการเส้นตรงนะ linear equation เพื่อความง่ายในการคำนวณครับก็อย่างที่ให้ดูนะว่าทางเศรษฐศาสตร์ไม่ใช่อย่างนี้แต่ว่าทางบัญชีเรา assume อย่างนี้เพราะว่าเนี่ยถ้าเป็นช่วงที่เกี่ยวข้องในการตัดสินใจมันจะอยู่เลเวลประมาณนี้นะครับในช่วงที่ relevant range โอเคเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายครับก็คือแบ่งว่าเกี่ยวข้องในการตัดสินใจหรือไม่ซึ่งตัวที่ไม่เกี่ยวเราบอกแล้วคือ sunk cost เพราะ sunk cost เขาเรียกว่าต้นทุนจมเนาะเป็นต้นทุนที่มันเกิดไปแล้วนะครับซึ่งมันไม่มีประโยชน์ที่เราจะมานั่งคิดนะครับแต่ตัวที่เกี่ยวเนี่ยคือ differential cost ต้นทุนว่าต้นทุนเนี่ยต่างกันยังไงนะครับถ้าเราเลือกทำแบบหนึ่งกับอีกแบบหนึ่งต้นทุนต่างกันยังไงหรือรวมถึง differential revenue ก็เหมือนกันเนาะหลักการเหมือนกันส่วน opportunity cost ครับต้นทุนค่าเสียโอกาสซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นต้นทุนที่ทำไมครับต้น opportunity cost ต้นทุนที่ว่าเนี่ยที่บอกได้ง่ายถ้าเราไม่เอาเวลามานั่งดูคลิปเจฟุตบอลไปทำอย่างอื่นเนี่ยเราก็อาจจะทำได้อย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งตรงนี้ครับคือค่าเสียโอกาสของเราเนาะแต่อย่างที่บอกแล้วมันต้องมีการเทรดออฟกันว่าเราจะเลือกอย่างหนึ่งเพื่อยอมเสียอย่างหนึ่งถ้าเราตัดสินใจแล้วว่าสิ่งนี้มันคุ้มค่ากว่าที่จะทำเราก็จะทำสิ่งนั้นนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเราย้ำแล้วว่าข้อมูลที่เกี่ยวข้องในการตัดสินใจเนี่ยหรือว่าสำคัญเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น financial data เป็นข้อมูลที่เป็น non financial data ก็ได้โอเคนะครับบทที่1ก็ทบทวนประมาณนี้เนาะ cost concept จบแล้วบทต่อมาครับเราจะเรียงตามบทที่เรามองว่ามันควรจะเป็นเนาะบทต่อมาคือ cost volume profit relationships บทนี้ครับเราจะมาโฟกัสกับเรื่องของ mixed cost และเมื่อกี้ที่เราพูดไปนะว่า mixed cost เนี่ยหรืออีกชื่อนึงเราเรียกว่า semi variable cost เนาะก็คือเอาต้นทุนผันแปรบวกต้นทุนคงที่เนาะซึ่งตัวอย่างเนี่ยอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นบินค่าน้ำค่าไฟสมมุตินะครับสมมุติว่าต่อให้เราไม่ใช้ไฟเลยอาจจะต้องมีค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นสมมุตินิดหน่อยอันนี้เป็น fixed cost ถูกไหมครับแต่เมื่อเราใช้ไฟมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยเป็นตามจำนวนไฟที่เราใช้สมมุติถ้าเป็นอย่างนี้ครับจะเป็น mixed cost คือมีต้นทุนทั้งคงที่แล้วก็ผันแปรไปในตัวถูกไหมครับก็มีสมการเส้นตรงมาทีนี้แน่นอนเนาะว่าในชีวิตจริงข้อมูลของเราครับมันไม่ได้เป็นเส้นตรงแนวอย่างนี้เสมอไปสมมุติเราข้อมูลมี10ตัวนะเนี่ยสมมุติว่าถ้า x เป็น10 x คือจำนวนกิจกรรมเนาะ y คือต้นทุนรวมถ้าเป็น10 y 100สมมุติเราบอกว่าข้อมูลเนี่ยมีกี่ตัวก็ได้เนาะแต่เวลาเราจะสร้างสมการนี้ขึ้นมาครับถ้ายิ่งข้อมูลมีเยอะจะยิ่งทำให้เราสร้างได้แม่นยำมากขึ้นเนาะสมมุติว่าเราบอกว่าฉันมี data set นี้อยู่10ตัวนะครับ10อะไรไม่รู้จนถึง100นะครับอันนี้เราเรียนจากน้อยไปมากเนาะ y ตั้งแต่100จะไปถึง280เนาะทีนี้มันมีวิธีการประมาณอยู่2แบบนะครับถ้าเป็นแบบแรกคือ high low method high low method เนี่ยเป็นวิธีง่ายๆสุดก็แค่ว่าเอาคูณดับที่เขาเรียกคูณดับเนาะถ้าเราจำได้คูณดับที่มีค่าน้อยสุดนะครับกับมากสุดมาเทียบกันแล้วก็นี่เนาะเราได้สมการขึ้นมาว่าโอเคถ้า x เป็น100ใช่ไหมขออภัยครับ y เป็น100แล้วก็ตรงนี้ a บวก 10b เพราะว่า x เป็น10ถูกไหมสมการที่1แล้วก็อันนี้ถ้า y เป็น280 x เป็น100เนาะแล้วก็อันนี้280เท่ากับ a บวก 100b เนี่ยครับได้2สมการแล้วเราก็มาแก้ระบบสมการเพื่อหาค่า a ค่า b เนาะอย่างที่เราบอกแล้ว a คือ fixed cost ถูกไหมครับส่วน b คืออะไร b ก็คือ variable cost per unit โอเคนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถูกไหมเส้นจริงๆมันจะเป็นประมาณขอไปครับจุดจริงๆจุดมันจะไม่เป็นเส้นตรงเป๊ะๆแต่มันจะกระจายตัวประมาณนี้ซึ่งทีนี้มันมีอีกวิธีนึงครับก็คือวิธีเขาเรียกว่า least square regression ก็คือว่า
ตรงนี้จริงๆแล้วมันถ้าใครยังได้เรียนเนาะมันเป็นหลักสูตรเก่าของม .6 นะครับในบทสถิติเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันระหว่างข้อมูลก็คือเป็นการทำงานเส้นตรงเนี่ยแหละครับแล้วก็มาเทคซิกมาเข้าไปเนาะเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะอารมณ์เหมือนว่าเอาข้อมูลทั้งหมดนะครับมาหาเส้นเขาเรียกว่าเส้นทำนาย predicted line เนาะว่าเส้นของเราเนี่ยมันจะประมาณนี้นะประมาณเส้นสีแดงเนี่ยครับว่าข้อมูลเนี่ยซึ่งเราต้องรู้ก่อนนะว่าข้อมูลเราอะกระจายตัวในลักษณะไหนแต่โอเคในทางวิชานี้เราอ assume ว่ามันเป็นเส้นตรงนะครับเนี่ยกระจายประมาณนี้แล้วเราก็มาแก้สมการหา a b ซึ่งตรงเนี่ยครับเรามองว่าในห้องสอบไม่น่าจะให้คิดเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเสียเวลามากนะครับคือใน textbook เนี่ยถ้าเกิดคนเห็นสูตรเนาะคือสูตรเข้ามาจากไหนเขาก็มาจากตรงนี้แหละครับเข้ามาจากตรงเนี้ยสมการเนี้ยแต่เขาก็คือไปนั่งแงะมาให้เราเนาะว่าเราจะหา a b อย่างไรโอเคนะครับเพราะฉะนั้นวิธีเนี้ย discrete regression เนี่ยก็คือจะแม่นยำกว่า high low ถูกไหมครับเพราะเขาข้อมูลทั้งหมดเลย high low เนี่ยเอาแค่ข้อมูลหัวกับหางมาอย่างเดียวตรงอื่นไม่เอามาเลยแต่อย่างที่บอกแม่นยำกว่าแต่ก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความซับซ้อนที่มากกว่าโอเคนะครับแล้วทีนี้โจทย์บางข้อนะที่เราเขียนตรงนี้ a ตอนแรกเป็น constant คือเป็น fix แล้วต่อมาเปลี่ยนเป็น variable ถามว่าได้ไหมก็อย่างที่เราบอกครับว่ามันได้ถูกไหมครับสมมุติว่าตอนแรกเราบอกว่าa ของเราเนี่ยจะเป็น constant จนถึงที่ x เท่ากับ50นะเนี่ยครับแต่พอ x เป็น80ปุ๊บ a กลายเป็น variable สมมุตินะครับถ้าเป็นลักษณะเนี้ยกราฟเรามันได้เป็น2เส้นเนาะอย่างเช่นตัวเส้นตรงเนี้ยนะครับก็คือว่าตอนแรกเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยคือช่วงตั้งแต่ x เป็น10ถึง50ถูกไหมอันนี้ x ตั้งแต่80ขึ้นไปถึง100ถามว่าทำไมเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าตอนแรกครับ a เป็นคงที่ถูกไหมแต่พอตอนหลัง a เป็น variable ปุ๊บทำไมครับเหมือนกับว่าตรงนี้หายไปแล้วตรงนี้มาเพิ่มแทนแสดงว่าความชันของกราฟเขาจะเพิ่มขึ้นอันนี้นึกภาพตามทันนะครับทำให้กราฟของเราเห็นไหมตรงนี้ครับมันจะชันมากกว่าตรงนี้ถูกไหมสโลปของมันก็จะมากกว่าโอเคนะครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติถ้าเกิดเขามีสัมชันมาเลยว่าเฮ้ยปกติแล้วเนี่ยที่ปกติเนี่ยชั้นผลิตอยู่ที่80กิจกรรมนะครับให้หาสมการของตัว cost equation ถ้าเป็นลักษณะนี้ครับเราก็จะพิจารณาเฉพาะช่วงที่มันเกี่ยวข้องในการตัดสินใจถูกไหม relevant range ก็คือจะดูว่าโอเคแสดงว่า80เนี่ยมันตกอยู่ในกราฟเส้นนี้นะเส้นขวาเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลในกราฟเส้นซ้ายเนี่ยเราไม่ต้องมาคิดเลยตัดทิ้งไปเลยนะครับเอาคิดเฉพาะแค่เส้นขวาตรงนี้โอเคนะครับอันนี้คือเผื่อมันมีโจทย์บางข้อที่เราเห็นเนาะที่เราเรียนกันมาว่าทำไมข้อมูลแค่บางตัวก็เพราะว่าอย่างที่บอกครับถ้ากราฟมันมีแบ่งเป็นช่วงๆอย่างเงี้ยแล้วข้อมูลมันดันไปตกในช่วงไหนช่วงหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเอาแค่ช่วงนั้นในการตัดสินใจแต่ถ้าโจทย์ไม่ได้ระบุอะไรมาเลยก็เอาทั้งหมดมาคิดโอเคนะครับอันนี้คือเรื่องของการเขาเรียกว่าประมาณแล้วก็หาค่าไม่ใช่หาค่าสิสร้างสมการเส้นตรงของ cost equation เนาะโอเคทีนี้มาแล้วงบกำไรขาดทุนเนาะแบบเนี้ยแบบ contribution เนี่ยก็คือการเอา sales นะครับยอดขายเนี่ยไปหักกับ variable cost ได้มาเป็น contribution margin ก็คือ textbook บางเล่มเขาจะบอกว่ากำไรส่วนเกินนะบางเล่มก็จะบอกว่ากำไรผันแปรนี่แล้วแต่จะแปลเนาะและหักต้นทุนคงที่ได้เป็น net operating income ซึ่งหลายคนก็อาจจะงงว่างบเนี้ยมันมีประโยชน์อย่างไรถูกไหมครับเดี๋ยวเราค่อยเฉลยเนาะไปดูกันต่อว่ายังไงต่อคือจากงบเนี่ยครับมันทำให้เราได้นะว่า profit ของเราคืออะไรครับคือรายได้ลบกับต้นทุนถูกไหม revenue ลบ cost ซึ่ง revenue ของเรามันคือราคาขายถูกไหมครับสมมุติว่า P เนี่ยคือราคาขายต่อหน่วย Q คือจำนวนหน่วยที่เราขายไปลบกับ cost ซึ่งตอนนี้ cost ของเราบอกว่าเรามี variable กับ fix ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยครับลบ variable ลบ fix ไปนะครับแล้ว variable เนี่ยเรารู้อยู่แล้วถูกไหมครับว่า variable เนี่ยก็คือถ้าเราขาย Q หน่วยเนาะต้นทุนก็คือเป็น variable ของ Q หน่วยแล้ว V เนี่ยคือต้นทุนผันแปรต่อหน่วยถูกไหมครับ variable cost per unit นั่นเองแล้วเราก็เลยดึงตัวร่วมเนาะแยกตัวประกอบมาเราดึง Q ออกมาก็เลยเป็น Q คูณกับ P ลบ V นะครับแล้วก็ลบ FC คือ fixed cost เนาะซึ่งตรงนี้ครับตรงวงเล็บเนี่ยเขาเรียกว่า contribution margin ถูกไหมครับก็คือเป็นการเอารายได้ไปลบกับตัวต้นทุนผันแปรตรงเนี้ยได้เป็น CM คือ contribution margin นะครับแล้วเราก็มีกราฟถูกไหมครับซึ่งกราฟเนี่ยเราก็ย้ำอีกแล้วนะว่าอันนี้เป็น assumption ว่ากราฟมันจะเป็นอย่างนี้ซึ่งอย่างที่บอกในชีวิตจริงมันจะไม่ใช่อย่างนี้เสมอไปถูกไหมครับอันเนี้ยฟังก์ชันค่อยดูทีละเส้นเนาะเส้นสีแดงคือ revenue คือรายได้แน่นอนถ้าเกิดเราขายไม่ได้เลยถูกไหมครับรายได้ก็เป็นศูนย์ถูกไหมรายได้จะมาจากไหนอันนี้พูดถึงรายได้ค่าขายเนาะไม่ได้พูดว่ารายได้จากอย่างอื่นเช่นรายได้จากการขายที่ดินมีกำไรอันนี้ไม่นับเนาะพูดถึงว่าเซลล์ได้เปนูอยู่ขอให้เดี๋ยวสักครู่นะครับ
sales revenue นะครับถ้าขายไม่ได้เลยก็ไม่มีรายได้ถูกไหมถ้าขายได้เท่าไหร่ก็เส้นก็ขึ้นไปทางนั้นขายได้1 ชิ้น2 ชิ้น3 ชิ้นอะไรก็ว่าไปนะครับทีนี้คอสครับคอสเนี่ยต่อให้เราขายไม่ได้เลยแต่เรายังมีฟิกคอสที่ต้องจ่ายอยู่เสมอถูกไหมครับต่อให้เราขายได้0 ชิ้นฟิกคอสนี้ยังต้องเกิดขึ้นอยู่ดีนะครับเพราะนั้นทำให้ทำไมครับต่อให้ขายไม่ได้เลยคอสก็ไม่ใช่0ถูกไหมครับแต่ว่าอย่างที่บอกเนื่องจากว่าคอสนะครับความชันของเขาสมการคือ a บวก bx ถูกไหมมันขึ้นอยู่กับต้นทุนผันแปรต่อหน่วยซึ่งแน่นอนว่าโดยปกติคงไม่มีเจ้าไหนเนาะที่แบบว่าเอาต้นทุนผันแปรต่อหน่วยนะครับมากกว่าไอตัวราคาขายต่อหน่วยถูกไหมแน่นอนว่าราคาขายต่อหน่วยก็ต้องมากกว่าต้นทุนผันแปรต่อหน่วยอยู่แล้วไม่อย่างนั้นเราจะขายทำไมถูกไหมครับทำให้ความชันจะน้อยกว่าถูกไหมครับพอความชันน้อยกว่าปุ๊บทำให้สุดท้ายนะครับกราฟก็จะตัดกันถูกไหมและแน่นอนว่า profit นะครับกำไรมันคือรายได้ลบต้นทุนถูกไหมครับช่วงแรกเนี่ยสังเกตว่าเส้นตัวคอสนะครับมันมากกว่า revenue พูดง่ายๆเส้น revenue อยู่ต่ำกว่าแสดงว่าอะไรครับช่วงแรกเนี่ยกำไรเราเป็นลบถูกไหมขาดทุนแต่พอเราผลิตถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันตัดกันแล้วเนี่ยตรงนี้กำไรเป็นศูนย์แล้วพอเราผลิตมากขึ้นเนี่ยนะครับกำไรก็จะเป็นบวกแล้วเพราะว่า revenue จะมากกว่าคอสแล้วแต่เราย้ำอีกทีนึงว่าในชีวิตจริงมันไม่ใช่อย่างนี้เนาะเพราะว่าเป็นแค่โมเดลเบื้องต้นนะครับเพราะในเศรษฐศาสตร์ก็เรียนมาแล้วว่าโอเคความจริงมันจะมีเรื่องพฤติกรรมของตลาดอีกนะครับหรือรวมถึงเรื่องของสเกลของจำนวนที่เราผลิตนะครับซึ่งกราฟอาจจะไม่ใช่อย่างนี้แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วย้ำแล้วว่า assume ว่าอยู่ในช่วง relevant range เกี่ยวข้องกับตัดสินใจเพราะฉะนั้นครับตรงเนี้ยเราได้อีกจุดใหม่ก็คือว่าจุดที่กราฟตัดกันครับเขาเรียกว่า break even point เนาะอารมณ์เหมือนจุดคุ้มทุนนะครับว่าฉันต้องผลิตให้ถึงเท่านี้ฉันถึงจะคุ้มทุนถ้าผลิตได้ไม่ถึง break even point เนี่ยแสดงว่าไม่คุ้มทุนและขาดทุนนะครับทีนี้ break even point แล้วหลักการหาเราจะหาได้ไงว่าแล้วจุด break even point เราหายังไงก็ต้องรู้ก่อนนะว่า profit ของเราเป็น0ถูกไหมครับซึ่ง profit ของเราคือมาจากตัวนี้ถูกไหมข้างบนเนี่ยนะครับเราก็เลยได้ว่า Q คูณ P ลบ B เนาะเท่ากับ FC คือ fixed cost เราก็ได้แล้วครับว่าถ้าเราอยากหา break even point ที่เป็นจำนวนหน่วยเนาะคือ Q นั่นเอง Q เท่ากับ fixed cost หารกับ P ลบ V ถูกไหมครับซึ่ง P ลบ V ก็คืออะไรนั่นเองก็คือ contribution margin ต่อหน่วยถูกไหมเราได้สูตรว่าถ้าเป็นหาปริมาณของ break even point นะครับเป็นจำนวนหน่วยเนี่ยก็คือเอา fixed cost ไปหารกับตัว contribution margin per unit โอเคไหมครับแต่ถ้าเป็นของเราอยากหาเป็นจำนวนเงินเนาะก็ไม่ยากนะครับเรารู้จำนวนหน่วยแล้วเรารู้ Q แล้วถ้าหาจำนวนเงินก็แค่คูณ P เข้าไปถูกไหมครับราคาขายต่อหน่วยเนี่ยก็ได้มาปุ๊บแล้วเราแค่ทำไมครับย้าย P ลงไปเนาะถูกไหมย้าย P ลงไปตรงข้างล่างก็ได้แล้วซึ่งตรงนี้มันตัวส่วนเราคือ P ลบ V หาร P ซึ่ง P ลบ V หาร P ก็คืออะไรครับ CM ratio นั่นเองเนาะคืออัตราส่วนว่าตรงเนี้ยถ้าเราวิเคราะห์ในแนวดิ่งเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดในบทที่16ในเรื่องของ financial statement analysis นะว่าอันนี้วิเคราะห์ในแนวดิ่งเราก็มักจะให้ตัวอะไรครับตัวเซลล์เนี่ยของเราเนี่ยเป็น100เนาะเป็นตัวฐานแล้วตรงเนี้ยก็คือเราดูว่าcontribution margin เนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของตัวเซลล์ซึ่งตรงนี้ครับก็คือ contribution margin ratio นั่นเองโอเคนะครับเราจะได้แล้วว่าโอเคเนี่ยอันนี้คือ break even point ในกรณีที่เป็นรูปของหน่วยเป็นรูปของราคาเนาะทีนี้นอกจากเราหา break even point ได้แล้วเนี่ยเรายังหาตัว target profit ได้ด้วยถูกไหมว่าเฮ้ยถ้าฉันอยากจะได้กำไรเท่านี้ฉันต้องขายได้เท่าไหร่เนาะซึ่งก็ไม่ยากนะครับก็แค่เอาทำไมครับตรงนี้ก็เปลี่ยนเนาะเป็น target profit เนี่ยเพราะนั้นเนี่ยก็ได้สูตรออกมาแล้วคือเอา fixed cost เดิมถูกไหมครับตัวเศษแค่เปลี่ยนว่าบวก target profit เข้าไปด้วยแล้วที่เหลือก็เหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราได้แล้วนะว่าเราจะหายังไงนะครับอันนี้เริ่มเห็นประโยชน์แล้วนะของ contribution margin นะครับเห็นประโยชน์ของ contribution income statement แล้วทีนี้ margin of safety ครับก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะดูว่าเราขายได้เกิน break even point เท่าไหร่สมมติเราบอกว่าเราขายได้200หน่วยนะแล้วเราสมมติว่า break even point เราคือ100หน่วยแสดงว่าตอนนี้ครับ margin of safety ของเราคือ100หน่วยอันนี้คือรูปของหน่วยเนาะถ้าอยากหาเป็นราคาก็ไม่อยากให้คูณราคาเข้าไปแต่ถ้าอยากหาเป็นเปอร์เซ็นต์เรื่องนี้จะงงนิดนึงก็คือว่าเอา margin of safety ที่เป็นหน่วยเนี่ยครับไปหารกับตัวยอดขายจริงของเราตอนนี้ไม่ใช่ยอดขายของ break even point เนาะยอดขายจริงของเราตอนนี้เพราะงั้นเนี่ยตอนนี้เรามี margin of safety 100หน่วยถูกไหมครับหารยอดขายจริงตอนนี้ยอดขายจริงตอนนี้คือ200เราจะได้ว่า100หาร200ถูกไหมครับก็คูณ 100% ก็เป็น 50% อันนี้คือ margin of safety โอเคนะครับทีนี้ตัวต่อมาครับคือ DOL degree of operating leverage ก็คือตรงเนี้ยเอา contribution margin เนาะไปหารกับตัว net operating income นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันมีประโยชน์ยังไงคือประโยชน์ตรงที่ว่าหาได้โดยว่าถ้ายอดขายเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ
กำไรจากการดำเนินงานสุทธิจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่หรือว่าลดลงเท่าไหร่เนาะซึ่งตรงเนี้ยเราก็พรูฟให้ดูแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับมีการแก้นิดหน่อยให้มันดูง่ายขึ้นเนาะว่าตรงเนี้ยถ้าใครอยากพรูฟเนาะก็คือเอาเนี่ยกำไรสุทธิจากการดำเนินงานใหม่ถูกไหมครับลบของเดิมแล้วก็หารของเดิมเนาะนี่คือหลักการง่ายเลยหาอัตราเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วเราก็สมมุติว่าเฮ้ยตรงเนี้ยยอดขายเพิ่มขึ้น R เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ DOL เป็น A นะครับแล้วก็หาดูซิว่ามันจะได้เท่าไหร่ซึ่ง new NOI เนาะคือกำไรใหม่เนี่ยมันก็คืออะไรครับ P ลบ V คูณ Q ถูกไหมแล้วก็คูณกับ1บวก R เปอร์เซ็นต์มาจากไหนคืออย่างที่บอกมันขายเพิ่มขึ้น R เปอร์เซ็นต์นะเพราะนั้นจากเดิมเลยตรงนี้มันจะต้องเป็น1ถูกไหมครับอันนี้กลายเป็น1บวก R เปอร์เซ็นต์แล้วก็ลบกับ FC คือ fixed cost ถูกไหมอันนี้คือ new NOI ส่วน ONOI ก็คืออะไรครับก็คือเนี่ย P ลบ V คูณ Q ตรงนี้นะ contribution margin แล้วก็ลบกับ fixed cost ถูกไหมครับส่วนตัวส่วนก็คือ ONOI ซึ่งตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้เหมือนกันเนาะทีนี้ครับเราก็ไม่มีอะไรแล้วก็แค่ดึงตัวร่วมเนาะแยกตัวประกอบตรงนี้ลบ FC อันนี้ลบเจอลบเป็นบวกเนาะลบ FC บวก FC ก็ตัดหายไปที่เหลือเนี่ยก็คือ P ลบ B คูณ Q เนี่ยตรงนี้ครับเขาเป็นตัวร่วมแล้วก็ดึงตัวประกอบออกมาก็ได้เป็น P ลบ B คูณ Q ตรงนี้ข้างในไส้ในก็จะเหลือแค่1บวก R เปอร์เซ็นต์ลบ1ส่วนตรงเนี้ยมาจากไหนข้อนี้เราให้ว่า DOL คือเท่ากับ A เนาะถูกไหมซึ่ง DOL เท่ากับ A เนี่ยก็คืออย่างนี้นะครับอันนี้ตึ๊ด P ลบ B คูณ Q เนาะ CM หารด้วย P ลบ B คูณ Q ลบ FC ถูกไหมครับแล้วเราก็ย้ายข้างมาก็ได้แล้วว่า NOI ของเราเนี่ยนะครับเท่ากับอะไรเอ่ยเท่ากับ P ลบ V คูณ Q แล้วก็หารด้วย A ถูกไหมครับอันนี้คือย้ายข้างแบบไม่มีอะไรเนาะธรรมดาได้ปุ๊บนะครับเห็นไหมตัวเลขเราจะออกมาสวยมากเลยเพราะว่าเนี่ย P ลบ V คูณ Q เนี่ยเขาตัดโชได้อีกนะครับตัดโชจะเหลือแค่อะไรครับแล้วอยู่ข้างในตัวนี้ไส้ใน1ลบ1ก็จะหายไปอีกก็เหลือแค่ R เปอร์เซ็นต์แล้วก็หารด้วย1ส่วน A เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราก็ย้ายขึ้นมาช่วก็ได้แล้วว่าโอเคเนี่ยอัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือ RA เปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งก็ตรงเลยถูกไหมครับตรงกับสูตรนี้แสดงว่าสูตรเนี้ยใช้ได้นะครับถ้าอยากจะหาการเปลี่ยนแปลงเนาะทีเนี้ย DOL ครับ DOL มันมีประโยชน์ตรงนี้ด้วยถูกไหมครับแล้ว DOL เนี่ยถ้ายิ่งมากๆเนี่ยก็แปลว่าอะไรครับสมมติเราขายเพิ่มขึ้นเนาะสมมติว่าถ้า DOL สมมติว่าเราอยากขายเพิ่มขึ้น 10% เหมือนกันแต่อีกฝั่งหนึ่ง DOL มากกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับกำไรจากการดำเนินงานเราจะเพิ่มขึ้นมากกว่าถูกไหมเพราะ DOL เรามากกว่าถ้าอย่างนี้แปลว่าถ้า DOL เราเยอะกว่าเนี่ยมันแปลว่าดีถูกไหมครับก็ต้องไปดูต่อนะว่ายังไงต่อเพราะว่าการที่ DOL เยอะเนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรครับบ่งบอกว่า Fixed Cost เราเยอะตามทันไหมเอ่ยก็คือตรงเนี้ย NOI เนี่ยเนาะมันมาจากอะไรครับมันมาจาก contribution margin ถูกไหมลบ fixed cost ซึ่งถ้า fixed cost มันเยอะๆครับทำให้ NOI น้อย NOI น้อยส่งผลทำให้อะไร NOI น้อยส่งผลทำให้ DOL ก็เลยมากถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแล้วถ้า DOL มากเนี่ยแสดงว่า fixed cost ครับแสดงว่าสัดส่วนของ fixed cost มีเยอะถูกไหมแต่ถ้า DOL น้อยแปลว่าสัดส่วนของ fixed cost มีน้อยโอเคนะครับเพราะฉะนั้นมาดูกันว่ายังไงอันนี้คืองบกำไรขาดทุนเนาะแบบ contribution สมมติฝั่งซ้ายเนี่ยเราบอกว่าต้นทุนเหมือนกันหมดเลยนะต้นทุน60แต่ต่างกันแค่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยผันแปรมีต้นทุน50แต่ฟิกคอร์สมีแค่10ขณะที่ฝั่งขวาเนี่ยผันแปรมีแค่10แล้วฟิกคอร์สมีตั้ง50ซึ่งในกรณีที่ยอดขายเราเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเนาะตรงเนี้ยเราจะได้ว่าโอ้โหฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับพอเซลล์เป็น200ถูกไหม VC ก็ต้องจาก50เนี่ยก็เป็น100เพราะว่ามันตามจำนวนที่ขายนะขายเพิ่ม2เท่าตรงนี้ก็ต้องเป็น2เท่าตามนะครับได้ CM มาเป็น100คือเพิ่มขึ้น2เท่าถูกไหมครับส่วนฟิกคอร์สนี่เหมือนเดิมอยู่แล้วไม่เปลี่ยนแปลงเนาะกำไรจากการดำเนินงานเราเพิ่มจาก40เป็น90เพิ่มเป็น50เพิ่มเป็น90แต่มาดูฝั่งขวาครับโอ้โหฝั่งขวาเนี่ยทำไมครับต้นทุนผันแปรของเรามันน้อยไงถูกไหมครับจาก10ก็เลยเพิ่มเป็นแค่20ถูกไหมทำให้ส่วนฟิกคอร์สเนี่ย50เยอะก็จริงแต่50เท่าเดิมเพราะว่ามันไม่ได้ผันแปรตามจำนวนหน่วยไม่ทำให้ทำไมครับกำไรเราโอ้โหเพิ่มขึ้นจาก40เป็น130เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากอย่างนี้แปลว่ามันดีกว่าหรือเปล่าก็แน่นอนแล้วว่าในชีวิตจริงอันนี้คือในกรณีที่โลกสดใสถูกไหมครับแต่แน่นอนว่าโลกเรามันไม่ได้แบบบางวันโลกเราก็ไม่ได้น่ารักขนาดนั้นเนาะบางวันเนี่ยเราก็ต้องมีแบบเจอเรื่องที่อาจจะไม่ดีบ้างเนาะก็คือถ้ายอดขายเราน้อยลงเป็นเท่าตัวเนี่ยสมมติจาก100เหลือ50เนี่ยแน่นอนว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเนาะ variable cost ก็ต้องเหลือ25ถูกไหมครับหาร2ไป50หาร2ถูกไหมแล้วก็ fixed cost นี่เหมือนเดิมกำไรจาก40หดลงไปเหลือ15แต่พอดูฝั่งขวาปั๊บโอ้โหฝั่งขวาเนี่ย variable cost เนี่ยเหลือ5ถูกไหมตรงเนี้ยปึ๊บ
แต่ฟิกคอร์สเขาเหมือนเดิมครับเขา50แสดงว่าอะไรครับกำไรเขาแงติดลบ5ถูกไหมครับขาดทุนเลยเห็นไหมครับว่าฝั่งซ้ายเนี่ยคือ low fix cost ถูกไหมต้นทุนคงที่ต่ำแต่ฝั่งขวาเนี่ยคือ high fix cost เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเขียนข้างล่างเนี่ยครับว่าอันเนี้ยฝั่งซ้ายเนี่ยอารมณ์เหมือน low risk low return ก็คือว่าอะไรเวลาที่เราความเสี่ยงมันต่ำถูกไหมครับเวลาถ้าเราขายไม่ค่อยได้เนี่ยผลกระทบก็ยังไม่หนักมากคือเรียกว่าลบบนฟูกนะครับแต่แน่นอนว่าในทางกลับกันเวลาเราขายเพิ่มขึ้นเนี่ยกำไรอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะมากคือ low return ส่วนฝั่งขวาเนี่ย high fixed cost เนี่ยครับก็คืออะไรครับ high risk คือความเสี่ยงสูงถูกไหมเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าลบหนึ่งนี่เจ็บเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมลบหนึ่งก็ติดลบเลยพูดง่ายว่าผลกระทบมันจะรุนแรงกว่าแต่ถ้าเกิดในทางกลับกันเวลาขายเพิ่มขึ้น high return คือผลตอบแทนสูงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องดูนะพิจารณาอันนี้เรามองว่ามันเป็นเรื่องของการประเมินความเสี่ยงก็ได้นะครับประโยชน์ของงบเนี่ยคือเรื่องของการประเมินความเสี่ยงเรามองอย่างนั้นเนาะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่นะครับโอเคทีเนี้ยต่อมาเนาะ sales mix อันนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่ว่าสมมุติในกรณีที่เราขายผลิตภัณฑ์มากกว่า1อย่างครับเนี่ยก็ต้องมีแยก product A product B สมมุติเนาะแล้วเนี้ยตัวอย่างเราบอกว่า product A เนี่ยราคาขายเนี่ยซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ราคาขายนะขออภัยมันคือยอดขายรวมยอดขายรวมง่ายๆที่คิดเป็นมูลค่าแล้วนะครับ A 100 B 200แสดงว่าตอนเนี้ยสัดส่วนของ A ต่อ B เป็น1 ต่อ 2ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากหาอะไรเราอยากหาว่า break even point เป็นยังไงก็เหมือนเดิมถูกไหมครับคือเราแน่นอนนะว่า break even point คือมันทำไมครับ contribution margin ลบกับ fixed cost เท่ากับ0ถูกไหมเพราะว่ากำไรก็จะได้เป็น0เพราะนั้นเนี่ยก็ที่เราเขียนไปแล้วถูกไหมครับว่า contribution margin เท่ากับ FC เท่ากับ fixed cost แล้วตอนนี้ contribution margin เราเป็น170แต่ fixed cost เราเป็น30ซึ่ง fixed cost จะคงที่เสมอเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าฉันขายปริมาณเท่านี้ contribution margin เป็น170เลยต้องอยากจะรู้ว่าฉันต้องขายเท่าไหร่ทำให้ contribution margin กลายเป็น30เหมือนกันก็คือคูณ A เข้าไปเนาะคือไม่รู้ว่า A เป็นอะไรแล้วได้มาว่า A เป็น0.176ซึ่งก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าเราต้องขายให้ได้0.176เท่าของตอนเนี้ยเราจะได้ว่าโอเคเราได้เป็นจุดคุ้มทุนซึ่งตรงเนี้ยก็0.176เนาะไปคูณกับตัว product A product B ตรงนี้เข้าไปก็ได้เป็น17.6 35.2อันนี้ตามทันนะครับอันนี้เป็นเรื่องของกรณีของ sales mix เนาะไม่มีอะไรมากต่อมานะครับสุดท้ายของบทนี้ก็คือเรื่องของ incremental analysis ซึ่งส่วนตัวเราไม่ค่อยชอบชื่อนี้เท่าไหร่เราชอบเรียกว่า net benefit นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราจริงๆแล้วเราเรียนมาแล้วในการบัญชีต้นทุนเนาะเรื่อง joint by product นะครับผลิตภัณฑ์ร่วมแล้วก็ผลิตภัณฑ์พลอยได้ตรงเนี้ยก็คืออะไรครับเราจะพิจารณานะว่าเช่นเราควรจะผลิตต่อไหมเพราะอะไรหรือว่าบางทีอย่างเช่นเนี่ยครับเราควรจะเพิ่มยอดขายดีไหมนะครับอย่างเช่นด้านซ้ายเราบอกว่าเฮ้ยถ้าฉันเพิ่ม variable cost 10%เนี่ยฉันจะขายได้เพิ่ม 20%ก็ต้องมาดูกันนะว่าnet benefit คือเอา benefit ลบ cost ถูกไหมครับคือประโยชน์ที่เราได้เนี่ยถ้ายอดขายเพิ่มขึ้น 20%เนาะก็ได้20 benefit 20ส่วนถ้า variable cost เพิ่ม 10% แสดงว่าอะไรครับ cost เพิ่มขึ้นมา5แสดงว่า net benefit คือ15โอเคนี่ก็เป็นบวกแต่ถ้าด้านขวาเนาะสมมติเราบอกเฮ้ยเราอยากเพิ่มยอดขาย 10%โดยการที่เราทำอย่างเงี้ยเราต้องเพิ่ม fixed cost 20แสดงว่าประโยชน์เรามีแค่10แต่คอสเรามีตั้ง20แสดงว่าอย่างเงี้ยครับติดลบไม่เอาซึ่งทีเนี้ยครับตรง net benefit เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับนโยบายบริษัทนะเพราะว่าบริษัทเขาอาจจะมีการกำหนดไว้แล้วเฮ้ยการที่เราจะเลือกทำแบบเนี้ยเราจะต้องมี net benefit อาจจะเช่นกำหนดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของราคาขายถึงจะเลือกที่จะทำอันนี้คือไม่ใช่ว่าเป็นบวกแล้วก็ทำเลยทันทีถูกไหมครับคือพูดง่ายว่าขึ้นอยู่กับนโยบายบริษัทของเขาว่าเขาจะตั้งไปที่เกณฑ์เท่าไหร่โอเคนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแล้วเนาะไม่ใช่แปลว่าเฮ้ยเราอยากขายเพิ่มเยอะๆอย่างเดียวเราต้องดูด้วยว่าการที่จะขายเพิ่มขึ้นได้เยอะๆอย่างนั้นเนี่ยเราต้องใช้ต้นทุนอะไรไปบ้างเนาะสุดท้ายเราต้องมาดูว่า net benefit จริงๆเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายอดขายเยอะไม่ได้แปลว่ากำไรเยอะกว่าถูกไหมครับเพราะว่ากำไรมาจากรายได้ลดต้นทุนเราเลยต้องมาหา net benefit นั่นเองครับโอเคเนาะแล้วก็อันเนี้ยเตือนนิดนึงว่าอันเนี้ยของเราเป็นตัวอย่างง่ายๆเนาะตัวอย่างง่ายๆแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเนาะมันอาจจะซับซ้อนนิดเล็กน้อยนะครับถ้ายอดขายเราบอกว่ายอดขายเราเพิ่มขึ้น 20% สมมุติว่าเป็นจำนวนหน่วยคือเนี้ยเราเป็น assumption ง่ายๆแล้วว่าอันนี้คือตัวเลขเป็นมูลค่าไปเลยแต่ว่าถ้าเป็นจริงๆเนี่ยสมมติเราบอกว่าเราขายเพิ่มขึ้น20%อันนี้คือเป็นจำนวนหน่วยเนาะไม่ใช่แบบตัวเลขอย่างนี้เป๊ะๆเพราะเนี้ยเราย้ำแล้วว่า 20% ของเราหมายถึงว่า
เป็นตัวเงินเลยซึ่งเราไม่ได้พูดถึงจำนวนหน่วยเลยนะครับถ้าแบบนี้แสดงว่าตัว variable cost ของเราก็ต้องเพิ่มขึ้น 20% ตามด้วยถูกไหมครับเพราะว่าคือจำนวนหน่วยมันพูดง่ายว่าตัวเนี้ยมันต้องสัมพันธ์กันถูกไหมเพราะตัวเนี้ยมันคือ p คูณ q ถูกไหมนี่คือ v คูณ q ถ้าตัวเนี้ย q เพิ่มขึ้น 20%ตรงเนี้ยก็ต้องเพิ่มขึ้น 20% ตามด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าโอเคตรงเนี้ย variable cost ของเราคือเป็น100ถูกไหมเราได้ว่าอะไรครับขอไปครับเป็น60เนาะ60เราก็จะได้ว่า contribution margin ของเราcontribution margin จะเป็น60โอเคนะครับอันนี้อย่างที่บอกแล้วเนาะถ้าเป็นกรณีนี้ก็ระวังดีๆว่าตัว variable cost เนี่ยมันต้องตามจำนวนหน่วยที่มันเพิ่มขึ้นด้วยส่วน fixed cost ก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขายกเว้นว่าโจทย์เขาบอกมาว่า fixed cost เปลี่ยนแปลงอย่างไรโอเคนะครับอันนี้คือบทที่5เนาะ CVP analysis ไปดูบทที่6กันเลยดีไหมหรือว่าทบทวนนิดนึงเนาะไม่ต้องทวนแล้วเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราว่าเราพูดค่อนข้างเคลียร์แล้วเนาะก็ตรงเนี้ยมีเรื่องอะไรบ้างที่ต้องดูเนาะ mix cost ถูกไหมครับติ๊กก่อนเช็คลิสต์ก่อนว่ารู้หรือยัง mix cost การหาเส้นตรงของสมการต้นทุนตรงนี้นะครับวิธีแบบ high low แบบ risk square regression งบกำไรทุนแบบ contribution ตรงนี้เราน่าจะพอเห็นแล้วเนาะมีประโยชน์อย่างไรบ้างเนาะประโยชน์ก็คือเนี่ยอะไรครับหา break even point หา target profit point หา margin of safety หา DOL และ DOL เนี่ยบ่งบอกโครงสร้างต้นทุนของบริษัทเราได้ด้วยนะครับรวมถึงในเรื่องของการหาคาดการณ์ได้เลยว่ากำไรฉันจะเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ถ้าขายเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับแล้ว DOL มากกับน้อยเนี่ยมันมีผลอย่างไรนะครับแบบไหนดีกว่ากันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรแล้ว sales mix เนี่ยนะครับหา break even point ได้อย่างไรถ้ามี product มากกว่า1ตัวเนาะแล้วก็การวิเคราะห์ว่าเฮ้ยฉันควรจะเพิ่มการผลิตหรือว่าเพิ่มนู่นนั่นนี่ไหมเพื่อที่จะได้ยอดขายเพิ่มขึ้นก็มาดูที่ net benefit โอเคนะครับอันนี้คือ overview คร่าวๆของบทที่5เนาะ CVP analysis ซึ่งก็น่าจะเพียงพอแล้วในสำหรับบทนี้นะครับไปดูบทที่6กันบทที่6ซึ่งเป็นคลิปที่เพิ่งปล่อยเมื่อเช้านี้เนาะตรงเนี้ยเราจะพูดคลิปนี้เราอาจจะพูดไม่ค่อยดีนิดนึงก็เดี๋ยวมาพูดรีวิวฟังใหม่ในนี้ทีนึงนะครับบทเนี้ยเราต้องรู้จักก่อนว่า variable costing เนาะอันเนี้ยจริงๆแล้วคือ contribution เมื่อกี้นี้นั่นเองว่า contribution income statement ก็คืออันนี้ชื่อเดียวกันนะครับ variable costing คือความหมายเดียวกันเนาะส่วน absorption เนี่ยก็คือแบบ traditional ดั้งเดิมคือชื่อฟังดูแปลกๆเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือพูดง่ายๆมันคือเป็นเรื่องเดิมด้านขวาคือแบบดั้งเดิมที่เราเรียนมาในการบัญชีต้นทุนส่วนด้านซ้ายคือที่เราเรียนไปเมื่อกี้นี้เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้หยกๆนะครับซึ่งตรงเนี้ยบางคนอาจจะสงสัยนะว่าตรงเนี้ยก็กำไรตรงเนี้ยนะครับที่เราเคยพูดไปแล้วมันจะเท่ากันไหมซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้เท่ากันเสมอไปเพราะอะไรเรามาดูที่บอกแล้วตรงนี้นะสินค้าทองเหลืองเราสมมุติว่าเนี่ยต้นปี X1 ไม่มีสินค้าทองเหลืองเลยเนาะ beginning เป็น0เพราะอาจจะเพิ่งเปิดบริษัทสมมติผลิต10หน่วยขาย5หน่วยไปงวดมี5หน่วยเนาะซึ่งนี้ข้อมูลที่เราใช้การคำนวณเนาะก็คือเราต้องรู้ว่าโอเคใน1หน่วยเราบอกไว้แล้วว่า DM DL VMOH BSNA เท่าไหร่ซึ่งตรงนี้ครับก็คือ variable cost ส่วนตรงเนี้ยด้านล่าง2ตัวเนี่ยคือ fixed cost ถูกไหมครับ fixed MOH แล้วก็ fixed SNA ซึ่งตรงนี้ครับคีย์เวิร์ดแรกเลยคือความต่างในการคำนวณ unit product cost ต้นทุนต่อหน่วยของตัว product cost เพราะว่าถ้าเป็น absorption เนี่ยเขาจะเอาต้นทุนการผลิตทั้งหมดที่แบบที่เดิมที่เรียนมาครับก็คือ DM DL VMOH แล้วก็ fixed MOH มาคิดซึ่งตรงเนี้ยครับ fixed MOH เนี่ย100ใช่ไหมข้อนี้100แต่เราผลิตกี่หน่วยครับ10หน่วยเขาแล้ว100มาหาร10คือพูดง่ายว่าปันให้10หน่วยที่ผลิตว่าเฮ้ยเนี่ยเพราะงั้นหน่วยหนึ่งก็10นะครับแต่ถ้าเป็น variable costing เนี่ยเราจะตัดตรงนี้ทิ้งไปโชะเพราะฉะนั้นนี่คือความต่างนะครับว่าความต่างเนี้ยเป็นคีย์เวิร์ดที่ทำให้ตัวกำไรตรงนี้ไม่เท่ากันเนาะยังไงไปดูต่อมาดูงบกำไรทุนที่เรานั่งทำกันมาเนาะในคลิปที่แล้วตรงเนี้ยแน่นอนถ้าเป็นงบแบบ contribution เนี่ยก็คือที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้ยอดขายลบต้นทุนผันแปรถูกไหมครับตรงเนี้ยผันแปรใช่ไหมซึ่งผันแปรเนี่ยก็คือเป็นผันแปรทั้งแบบต้นทุนที่เป็นการผลิตแล้วก็ไม่เป็นการผลิตเนาะซึ่งตรงนี้ก็เราคำนวณแล้วว่า26คูณ5ถูกไหมเพราะ26คือต่อหน่วยแล้วก็คูณ5หน่วยเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วตรงเนี้ยเนี่ยความต่างที่จะมาต่ออีกก็คือว่า fix MOH เนี่ยเรารับรู้100ตามจำนวนปกติไม่มีอะไรเนาะแต่คราวนี้แบบ absorption เนี่ยครับ fix MOH เนี่ยมันอยู่ในนี้ถูกไหมอยู่ใน cost of goods sold ไปแล้วซึ่งปัญหาของเขาก็คือว่า
าเราแยกดีๆเนาะ180ตรงเนี้ยครับจริงๆแล้วมันถ้าแยกจริงมันคือ130บวก50ถามว่าตรงนี้เราสื่ออะไรเราจะสื่อว่าตรงเนี้ยครับ130เนี่ยมันคือ26คูณ5 26คูณ5คืออะไรก็คืออะไรครับเป็น unit product cost ของตัว variable นั่นเองถูกไหมเพราะเราคำนวณมาแล้วว่า variable เนี่ยต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยคือ26ถูกไหมครับนี่คือ26คูณ5เพราะเราขาย5หน่วยก็26คูณ5แต่ส่วนที่มันงอก50ขึ้นมาเนี่ยครับตรงเนี้ยก็คือ fix MOH ซึ่งเขาปันให้หน่วยละ10ถูกไหมเนี่ยเขาคำนวณมาว่าปันให้หน่วยละ10ตรงนี้คือ10คูณ5เพราะฉะนั้นเนี่ยต่างกันเลยนะครับเพราะว่า fix MOH ของเราอะฝั่งขวา absorption เนี่ยเราคิดให้แค่50เองแต่ฝั่งซ้ายคิดตามจำนวนถูกไหมคือ100เพราะงั้นเนี่ยงบกำไรขาดทุนเราก็เลยไม่เท่ากันถูกไหมครับอันนี้-20อันนี้30ต่างกันเนาะแต่ว่าพอมาดู PX2 เนาะก็ยังต่างกันอีกเนาะคือแสดงว่า PX1 เนี่ยฝั่งเนี้ยมีกำไรมากกว่า50ถูกไหมถ้าเราคิดแบบฝั่งขวาแต่ว่าพอดู PX2 ปุ๊บกลับกันแล้วฝั่งซ้ายกลับมีกำไรมากกว่า50นะครับถามว่าเกิดจากอะไรแน่นอนเนาะเพราะว่าอารมณ์เหมือนกับว่า50ตรงเนี้ยครับฟิกเอลเฮดเนี่ยตรงเนี้ยที่มันหายไป50อ่ะมันถูกฝังอยู่ในสินค้าคงเหลือปลายงวดของปี X1 นะครับใน ending ตรงเนี้ยมันเลยทำให้ทำไมครับพอปีต่อมาเนาะเราบอกว่าปีต่อมาเนี่ยก็มี5หน่วยในตรงเนี้ยยกมาเป็นยอดยกมาของจากงวดที่แล้วเนาะผลิตเพิ่มขึ้น5หน่วยขาย10หน่วยพันก็ไม่เหลือเลยทีนี้ครับแน่นอนนะว่าไอ้5หน่วยที่เราอยู่ต้นงวดเนี่ยมันต้องออกไปก่อนถูกไหมเพราะว่าคงไม่มีใครใช้ไลโฟอยู่แล้วนะครับออกไปก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนเดิม36คูณ5หน่วยนี้ออกไปก่อนแต่อีก5หน่วยครับเนื่องจากว่าปีนี้มันผลิตแค่5หน่วยถูกไหมทำให้ต้นทุนฟิกเอโมเฮดต่อหน่วยครับมันเลยกลายเป็น100หาร5มันก็เลยมากกว่าไงครับมันก็เลยไม่ใช่10แล้วมันเลยกลายเป็น20ต่อหน่วยเพราะงั้นเนี่ยยูนิตโปรดักต์คอสมันกลายเป็น46เนาะเดี๋ยวทำให้ทำไมครับตัวคอสกุศลเราเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ใช่36คูณ10มันกลายเป็นตรงเนี้ยเนี่ยเนาะตรงนี้ที่เราแยกให้ดูเนี่ย36คูณ5อันนี้อันเดิมเหมือนเดิมแต่ว่าที่ไม่เหมือนเดิมคือฟิกเอโมเฮดซึ่งมันถูกฝังมาจากงวดที่แล้วนะครับมันมาโผล่ในงวดนี้ถูกไหมเพราะงั้นเนี่ยทำให้ทำไมครับกำไรขาดทุนเนาะถ้าคิดแบบฝั่ง absorption เนี่ยปีนี้ก็เลยน้อยกว่าซึ่งเราเลยได้ข้อสรุปมาเนาะว่าถ้าผลิตเท่ากับขายเนี่ยกำไร2วิธีนี้ไม่แตกต่างกันถูกไหมแต่พอผลิตมากกว่าขาย produce มากกว่าโซปุ๊บเนี่ย absorption กำไรมากกว่าเพราะอะไรเพราะเราบอกแล้วว่าผลิตมากกว่าขายเนี่ย absorption เนี่ยตัว fix MOH นะครับเขาจะปันให้ตามจำนวนหน่วยที่ผลิตถูกไหมซึ่งถ้าเราผลิตมากกว่าขายแสดงว่าอะไรเอ่ยเราขายจริงๆสมมติอย่างข้อนี้เราขายแค่5หน่วยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนที่เขาปันให้จริงมันก็เลยเป็นแค่5/10ของไอ้ตัวนี้ถูกไหมเพราะตอนแรกเขาคิดว่าให้ผลิต10หน่วยแต่จริงต้นทุนจริงๆที่เขาปันให้fix MOH เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นแค่5/10เองเพราะว่าเราขายแค่5หน่วยไงครับมันทำให้ถ้าเป็นวิธี absorption เนี่ยกำไรมันจะมากกว่าแต่ถ้าผลิตน้อยกว่าขายเนาะถูกไหมมันจะเหมือน PX2 คือ PX2 เนี่ยที่ผลิตน้อยกว่าขายได้เป็นเพราะว่ามันมีสินค้าคงเหลือไปงวดที่แล้วยกมาด้วยถูกไหมเนี่ยตรงนี้5หน่วยเนี่ยยกไปตรงนี้มันทำให้ทำไมครับไอ้5หน่วยตรงนี้ที่มันเคยฝังอยู่นะฟิกเอ็มเฮดที่มันอยู่ในสินค้าคงเหลือเนี่ยมันก็จะมาโผล่เป็นค่าใช้จ่ายในปีนี้นั่นเองถูกไหมเนี่ย50นี้มันโผล่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเห็นชัดเจนนะว่าเพราะอะไรถึงต่างกันนะครับเพราะว่ายังไงซะถ้าเป็นวิธี variable costing เนี่ยไม่ว่าอยู่จะผลิตขอไปครับว่าอยู่ผลิตหรือขายยังไงนะตรงนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายคงที่ที่มันต้องจ่ายคงที่อยู่แล้วนะครับเขาจะเอายอดที่มันคงที่ไปเลยซึ่งสังเกตไหมว่าปีนี้จริงๆแล้วข้อมูลต้นทุนของเราไม่ได้เปลี่ยนเลยถูกไหมเพราะใช้ข้อมูลเดิมเลยแต่มาดูสิทำไมสังเกตดีๆเนาะตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยเหมือนกันไหมเหมือนกันถูกไหมครับแค่ว่าคูณ2เข้าไปเพราะว่าปี X1 ขาย5หน่วยปี X2 ขาย10หน่วยแต่สัดส่วนถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จริงๆมันเหมือนเดิมถูกไหมครับแต่ขณะที่ฝั่งขวา absorption เนี่ยทำไมกลายว่าเนี่ยเห็นไหม gross margin ปี X1 เนี่ยขอไปครับ X1 เนี่ย100เนาะส่วน280ก็คือ100ส่วน280แต่ว่าพอปี X2 ปุ๊บ150ส่วน560 gross margin เปลี่ยนถูกไหมถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะถ้าคิดเป็น ratio จะเปลี่ยนไปทั้งที่แบบจริงๆแล้วต้นทุนเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นความต่างนะว่า variable กับ absorption ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่ว่า fix MOH เนี่ย variable คิดให้เต็มปกติไม่มีอะไรแต่ถ้าเป็น absorption เนี่ยคิดให้ตามจำนวนหน่วยที่ผลิตนะครับซึ่งแน่นอนว่า
พอเราเห็นนี้ปุ๊บเราจะเห็นแล้วเลยว่ายังไงซะในทางบัญชีบริหารเนี่ยครับวิธีเนี้ยโลจิคอลกว่าเนาะสมเหตุสมผลมากกว่าเพราะว่ามันจะสะท้อนต้นทุนจริงๆที่เกิดขึ้นได้ชัดเจนมากกว่าไม่ใช่แบบ absorption ที่เราเรียนมาในการบัญชีต้นทุนเนาะแล้วเนี่ยเราก็ตอกย้ำอีกเหมือนกันว่าถ้าเราอยากหา break even point เนาะคือเอา fixed cost ถูกไหมที่เราพูดไปเมื่อกี้เนี่ยหารกับ contribution margin ต่อหน่วยถ้าเราอยากรู้หน่วยเราได้ออกมาเป็นประมาณ 5.8 หน่วยแสดงว่าเราต้องขายได้ 5.8 หน่วยเราถึงจะคุ้มทุนถูกไหมครับแสดงว่าอะไรถ้าเราขายได้5หน่วยเนี่ยขาดทุนถูกไหมแต่ถ้าขายได้6หน่วยคือมีกำไรแต่ทีนี้มาดูกันครับอ้าวกลายเป็นว่า absorption เนี่ยเห็นไหมขายแค่5หน่วยเองแต่มีกำไรเฉยเลยแต่ variable เนี่ยขาย5หน่วยมีขาดทุนซึ่งถามว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็ต้องเชื่อฝั่งซ้ายถูกไหมเพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันต้นทุนจริงเกิดขึ้นเลยแต่ฝั่งขวาเนี่ยฟิกเอ็มเฮดเนี่ยมันดันเอาไปฝังไว้ในสินค้าเหลือไปงวดนึกออกไหมครับพูดง่ายว่าฝั่งขวาเนี่ยสินค้าเหลือไปงวดมันสูงกว่า50ไม่เทียบฝั่งซ้ายไม่ทำให้ต้นทุนจริงๆมันเลยหาย50เพราะว่าต้นทุนมันถูกย้ายไปที่สินค้าเหลือไปงวดอันนี้อย่างที่บอกแล้วคล้ายๆกับการบัญชีข้างกลาง2เนาะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางบัญชีตรงนี้มันมีผลเนาะเช่นคนหนึ่งตีไฟโฟหนึ่งตีเอเวอเรจอย่างเงี้ยมันทำให้กำไรอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมว่าตรงเนี้ยถ้าเป็นวิธีแบบ absorption เนี่ยทำให้อะไรครับ break even point ที่คำนวณมาเนี่ยกลายเป็นผิดเพี้ยนไปหมดเลยเนาะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเราบอกว่าต้องผลิต 5.8 หน่วยนะถึงมีกำไรแต่พอเป็น absorption ปุ๊บอ้าวผลิต5หน่วยก็มีกำไรแล้วอะไรอย่างนี้นะครับและอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับคือสมัยนี้อาจจะมีไม่เยอะมากแต่ก็จะมีบ้างเช่นบางทีเนี่ยฝ่ายผลิตหรือฝ่ายบริหารเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยถ้ายิ่งผลิตเยอะๆเนี่ยอาจจะได้โบนัสเยอะนะครับซึ่งถ้าเรามาดูตรงนี้เนาะเห็นไหมว่าถ้าผลิตเยอะๆเนี่ย produce มากกว่า sold เนี่ยยิ่งผลิตมากเท่าไหร่เนี่ยไอ้กำไรทาง absorption เนี่ยมันจะมากกว่า variable เท่านั้นถูกไหมครับเพราะว่ามันจะยิ่งกลายเป็นว่าถ้าผลิตมากกว่า sold เยอะๆก็คือพูดง่ายๆมันยังสินค้าคงเหลือยังอยู่ในคลังอีกเยอะแบบนี้แสดงว่า fixed MOH เนี่ยมันยิ่งฝังอยู่ในสินค้าคงเหลือเยอะๆทำให้กำไรทางเนี้ยมันจะยิ่งพูดง่ายๆครับยิ่งผลิตมากกว่าขายเยอะๆเนี่ยสมมติถ้าเราเปลี่ยนเป็นอะไรนะตรงเนี้ยเราเปลี่ยนเป็น100 ชิ้นอย่างเงี้ยครับโอ้โหถ้าแบบนี้เนี่ยขายแค่5 ชิ้นเองแบบนี้เนี่ย fixed MOH เนี่ยถูกฝังอยู่ในสินค้าคงเหลือตรงเนี้ย95 ชิ้นเลยถูกไหมครับเพราะมันจะไป ending เป็น95แล้วทำให้ตรงนี้กำไรมันจะยิ่งแบบโอ้ดูสูงขึ้นไปเยอะถูกไหมครับซึ่งแน่นอนนะว่ามันเป็นอะไรที่มันดูแบบไม่ถูกต้องแล้วมันก็ดูเป็นการผิดจริยธรรมด้วยเนาะตรงเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นความต่างนั้นก็อย่างคืออันนี้ทบทวนเรื่อง normal costing เนาะนิดนึงก็คือถ้าจำได้ normal costing ก็คืออะไรครับการที่เราจะหาเรทนะคือต้องเอาประมาณ MOH เนี่ยที่ประมาณไว้เนี่ยไปหารกับประมาณเกณฑ์ซึ่งแล้วแต่เกณฑ์เราว่าเกณฑ์เป็นอะไรเช่นสมมติเราบอกว่าข้อเนี้ยนะครับเราประมาณว่า MOH คงที่เราเนี่ยคือ 10,000 นะแล้วเกณฑ์เราเนี่ยสมมติว่าเรามี 1,000 หน่วยสมมติเกณฑ์เราเป็นหน่วยแสดงว่าเราต้องปันให้ต่อหน่วยคือ10ถูกไหมแต่ทีนี้ครับในความเป็นจริงเนี่ยปรากฏว่าเราผลิตมากกว่านั้นผลิต 1,500 อย่างเงี้ยกลายว่าต้นทุนที่เราปันให้มันคือ10ถูกไหมต่อหน่วยกลายว่า MOH เนี่ย15,000เฉยเลยทั้งที่ actual จริงมันแค่ 10,000ถูกไหมครับเออขอไปครับ actual จริงมันประมาณไว้ 10,000แต่ว่าจริงแล้วมันดันปันให้ 15,000เฉยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็คือไม่ make sense นะถูกไหมครับมันเลยกลายเป็นเกิดอะไรครับเกิดบัญชี under over apply MOH ขึ้นมานั่นเองเนาะโอเคอันนี้คือเรื่องของเปรียบเทียบให้ดูนะว่าระหว่าง variable costing กับ absorption costing นะครับทีนี้ต่อมานะก็ดูเรื่อง segment reporting ซึ่งอันเนี้ยคล้ายๆกับ sales mix แต่อันนี้อาจจะกว้างกว่าเนาะคืออันเนี้ยไม่ได้หมายถึงแค่ว่า product หลาย product อย่างเดียวอาจจะหมายถึงว่ามีหลายแผนกเพราะอย่างที่บอกบริษัทนะไม่ได้มีแผนกเดียวถูกไหมเราจะรู้เฮ้ยในแผนกแต่ละแผนกเนี่ยเขาทำ performance กำไรมาได้ยังไงบ้างซึ่งงบนะครับแน่นอนแล้วเนาะเราเรียนมาแล้วว่า contribution income statement เนี่ยเป็นงบที่ดีกว่าในการตัดสินใจของผู้บริหารเราเลยเอามาใช้แต่เรามีศัพท์ใหม่นิดนึงครับก็คือเห็นไหม traceable fixed cost กับ common fixed cost ตรงนี้เป็นศัพท์ใหม่เล็กน้อยนะครับก็คือ traceable เนี่ยเราพูดไปแล้วใน direct cost ถูกไหมครับว่าคีย์เวิร์ดคือคำว่า trace ก็คือว่ามันสามารถที่จะติดตามได้โดยง่ายว่าเฮ้ยต้นทุนอันเนี้ยเป็นของอะไรนะครับเช่นสมมติว่า traceable fixed cost เนี่ยมีอะไรบ้างของแผนก A อาจจะอย่างเช่นว่าอะไรดีค่าเสื่อมของอุปกรณ์ที่อยู่ในแผนก A อย่างเงี้ยครับเป็น traceable fixed cost ถูกไหมแต่ถ้าเกิดอย่าง common fixed cost นี่อย่างเช่นอะไรดีเช่นเงินเดือน CEO นะครับหรือว่าค่าเสื่อมของโรงงานทั้งโรงงานเนี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันเป็น common fixed cost นะครับเราไม่สามารถที่จะ
ระบุได้โดยง่ายเนาะคือพูดง่ายว่าอะไรก็ตามที่มันต้องใช้ allocation นะครับมันจะเป็น indirect แล้วมันจะไม่ใช่ direct เพราะถ้า direct เราต้องระบุได้โดยง่ายทันทีเลยนะครับเราก็เลยสามารถที่จะระบุได้เลยเพราะสมมุติว่า common fixed cost เนี้ยถ้าเราไปโปะที่ใครอ่ะมันก็ดูไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่าเราอยากรู้จริงๆว่าเฮ้ยแผนกนี้เขามีความสามารถเท่าไหร่ซึ่งเราก็เลยต้องเอาต้นทุนที่มันเกี่ยวข้องทางตรงของเขาเนี่ยครับตรงนี้มาคิดเนาะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย segment margin เนี่ยคือกำไรของแผนกนั้นเนี่ยเขามีกำไรเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนาะหลักการหา break even point เนี่ยถ้าเป็นของแต่ละแผนกเนี่ยเราก็จะเอาแค่ไอตัว traceable fixed cost เนี่ยครับหารกับตัว common ratio นะขอไปครับหารตัว contribution margin เนาะซึ่งก็แล้วแต่ว่าถ้าอยากหาเป็นยูนิตก็แค่ว่าเอาเป็นยูนิตอันนี้เป็น per unit ถ้าอยากหาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็แค่ว่าขอไปครับถ้าอยากหาเป็นราคาก็แค่ว่าเปลี่ยนจาก per unit เป็น common เปลี่ยนจาก contribution margin per unit เปลี่ยนเป็น contribution margin ratio แค่นั้นเองเนาะอันนี้คือของแต่ละแผนกแต่ถ้าอยากหาของรวมของบริษัท total เนี่ยก็ต้องบวกไอตัว common fixed cost เข้าไปด้วยแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์เนาะแล้วก็วัตถุประสงค์ของการจัดทำ segment reporting ก็คือสามารถที่จะดูได้เลยว่าเฮ้ยแต่ละแผนกย่อยตัวนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ performance เป็นยังไงแล้วตรงเนี้ยครับประโยชน์ของ CM ratio นะสมมติว่าเราบอกเฮ้ยแผนก A เนี่ยมี CM ratio 40%แผนก B มี 50% สมมติเราบอกว่าเฮ้ยเราขายแผนก A ได้เพิ่มขึ้น 10,000 บาทเราขายแผนก B น้อยลง 10,000 บาทนะครับยอดขายลงเท่าเดิมถูกไหมแต่แน่นอนว่ากำไรมันเปลี่ยนแปลงกำไรมันไม่เท่าเดิมเพราะว่าอะไรครับแผนก A เขามี CM ratio น้อยกว่าทำให้ยอดขายที่เพิ่มขึ้น 10,000เนี่ยกำไรเพิ่มขึ้นแค่ 4,000 เองเห็นไหมเพราะว่านี่ไง CM ratio แค่ 40%แต่ถ้าแผนก B เนี่ยถ้าบอกว่าเฮ้ยยอดขายตกลง10,000เนี่ยกำไรตกลง 5,000 แสดงว่าสุดท้ายแล้ว net change คือเท่าไหร่ครับติดลบ 1,000 โอเคเนาะอันนี้คือคร่าวๆเนาะของบทที่6นะครับซึ่งเพิ่งพูดไปเมื่อเช้านี้นั่นเองเนาะถ้าใครได้ดูคลิปแล้วรู้สึกว่าใช้พลังงานเยอะพอสมควรคลิปนี้นะครับอ่ะบทที่6น่าจะเคลียร์เนาะแค่ว่าเป็นการต่อยอดเนาะมาจากบทที่5ให้ดูว่าผลกระทบของ variable costing กับ absorption costing เนี่ยมันมีผลด้วยในกรณีที่เราผลิตไม่เท่ากับขายเพราะว่าถ้าเป็น variable costing เนี่ยเขาจะไม่เอา fix MOH มาคิดต้นทุนต่อหน่วยเขาจะเอาต้นทุน fix MOH จริงๆเลยไม่สนว่าผลิตกี่หน่วยหรือขายกี่หน่วยถูกไหมครับเพราะเป็นต้นทุนที่มันเกิดขึ้นจริงๆแต่ถ้าเป็น absorption เนี่ยเขาจะเอาไปหารกับจำนวนหน่วยที่ผลิตเนาะแล้วก็ตรงนี้ปันให้ต้นทุนต่อหน่วยเข้าไปเพราะฉะนั้นเลยทำให้มันเกิดความแตกต่างอย่างที่เราเห็นขึ้นมาเนาะทบทวนนิดนึงถ้าผลิตเท่ากับขายกำไร2ทีนี้ไม่ต่างเนาะแต่ถ้าผลิตมากกว่าขาย absorption กำไรดีกว่าแต่ถ้าผลิตน้อยกว่าขาย variable ดีกว่าโอเคนะครับแล้วก็จะพูดไปแล้วเนาะประโยชน์โทษเหมือนสรรพคุณแล้วก็โทษเนี่ยว่า variable costing เนี่ยก็คือมันดีกว่านี่เหตุผลถูกไหม absorption เนี่ยใช้แค่ในการรายงานภายนอกแต่ถ้าเกิดว่า variable เนี่ยใช้ในการตัดสินใจได้ด้วยเนาะแล้วก็มัน logical มากกว่าเพราะว่าเห็นไหมที่บอกเนี่ยไม่งั้นเนี่ย break even พอที่เราคำนวณเนี่ยมันจะผิดเพี้ยนไปหมดเลยว่าเราคำนวณได้ 5.8 หน่วยเนี่ยใช่ไหมครับแต่ว่าแผนกขอไปครับพอเป็นแบบนี้ปุ๊บผลิต5หน่วยก็มีกำไรแล้วซึ่งมันผิดเพี้ยนไปหมดเพราะว่า fix MOH มันถูกฝังในสีข้างเหลือปลายงวดโอเคนะครับแล้วก็ที่บอกแล้วฝั่งซ้ายเนี่ยสะท้อนต้นทุนจริงๆไม่เหมือนฝั่งขวาที่แบบไปขึ้นหน่วยจำนวนหน่วยการผลิตซึ่งมันไม่ make sense นะครับ segment reporting ก็แค่ว่ามีหลายแผนกเนาะหรือว่าหลายผลิตภัณฑ์ก็ได้แล้วแต่เป็นตัวย่อยๆเนี่ยแล้วเราก็มาหาว่าโอเคมันมี traceable fixed cost นะคือเป็น direct common คือเป็น indirect เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีสูตรขึ้นมานะว่าเราจะหา break even point ของแต่ละแผนกได้ยังไงหรืออยากจะหาของรวมหายังไงเนาะแล้วเราสามารถที่จะดู performance ของแต่ละแผนกได้ด้วยเนาะแล้วก็ดูได้ว่าเฮ้ยถ้าแผนกไหน contribution margin เยอะเนี่ยก็ควรจะเน้นแผนกนั้นมากกว่าโอเคนะครับอันนี้คือภาพรวมของบทที่6เนาะเรื่อง variable costing แล้วก็ segment reporting โอเคโอ้เหนื่อยอยู่นะครับมาไหวอยู่เนาะไหวอยู่มาที่บทต่อมาบท ABC costing เนาะซึ่งบทนี้ก็ต้องขอบพระคุณเนาะอาจารย์เซกหนึ่งนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรแพรเนาะนะครับที่อนุเคราะห์ให้สไลด์นี้มาในการทำเนาะเพราะว่าบทเนี้ยนะครับเป็นบทที่ค่อนข้างจะต้องใช้จินตนาการเยอะพอสมควรแล้วมันเป็นบทที่แบบมันตอนแรกดูเหมือนงงๆเพราะมันเป็นบทที่มันดูเหมือนจับต้องไม่ค่อยได้นะครับ
แต่ถ้าเราค่อยๆเรียบเรียงสติก็จะได้เนาะอันดับแรกเลยแบบเดิมที่เรียนมาต้นทุนเนี่ยแบบ traditional เนาะก็คืออะไรครับเราพูดไปเมื่อกี้เนี่ยว่าต้นทุนการผลิตเนี่ยเราจะใส่ให้ในต้นทุน product cost ทั้งหมดเลยถูกไหมแต่ถ้าเป็น ABC costing เนี่ยต้นทุนหากิจกรรมเนี่ยเราจะไม่ทั้งหมดเนาะและแน่นอนว่าบางตัวที่เป็น non manufacturing cost เนี่ยนะครับที่เป็น S&A เนี่ยบางตัวก็ใส่ไปให้ด้วยเนาะตรงนี้คือความต่างนะว่าซึ่งแน่นอนว่าแบบตรงนี้ถามว่าประโยชน์ของ ABC คืออะไรคือ ABC อะครับมันจะมีประโยชน์ในกรณีที่ว่าสินค้าอาจจะมีความ complex ก็คือว่าเพราะว่าถ้าเป็นแบบ traditional เนี่ยเขาจะปันส่วน MOH เนี่ยให้ตามทำไมครับให้ตาม volume เนาะคือตรงเนี้ยถ้าเป็นแบบดั้งเดิมเนี่ย MOH เนี่ยเขาก็จะปันให้ว่าอาจจะอย่างเช่นเป็นจำนวนชั่วโมงแรงงานทางตรงชั่วโมงเครื่องจักรหรือจำนวนหน่วยอะไรพวกนี้ครับซึ่งบางครั้งครับผลิตภัณฑ์ต้นทุนจริงๆมันไม่จำเป็นต้องแปรผันไปตามสิ่งพวกนั้นถูกไหมครับแล้วก็อย่างนึงคืออะไรครับต้นทุนที่ไม่ใช่การผลิตเนี่ย S&A เนี่ยคือพวกต้นทุนในการขายและบริหารเนาะซึ่งตรงนี้ครับบางผลิตภัณฑ์เนี่ยอาจจะมีค่าวิจัยเยอะๆซึ่งค่าวิจัยเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าไม่ใช่มันไม่ใช่ตัว product cost อีกมันไม่ถูกเอาไปคิดตัว product cost สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับทำให้บางผลิตภัณฑ์เนาะที่ซับซ้อนมากๆนะแต่ product cost มันดันต่ำเกินไปเพราะว่าปริมาณมันไม่เยอะสุดท้ายทำไมครับก็ตั้งราคาต่ำสุดท้ายตั้งราคาต่ำปุ๊บกลายว่าขาดทุนถูกไหมแต่ตัวที่ทำไมครับต้นทุนไม่ได้มากแต่ผลิตเยอะๆดันได้ product cost เยอะๆเลยทำให้ทำไมครับตั้งราคาแพงพอแพงปุ๊บขายไม่ได้ร้องไห้แง่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นประโยชน์ของ ABC costing นะว่าเราจะแล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะก็ต้องมาดูครับว่าเราจะปันส่วนต้นทุนให้แต่ละ product เนี่ยตามที่เขาควรจะได้รับจริงๆเนาะทีนี้มันจะมี5ขั้นตอนเดี๋ยวเขาดูกันว่ายังไงขั้นแรกก่อนขั้นแรกครับคือระบุ activity cost pool แล้วก็ level ของเขาซึ่งคำว่า cost pool เนี่ยคืออะไรมันเหมือนกับว่ากิจกรรมที่มันสะสมครับว่ากิจกรรมนี้เช่นกิจกรรมเดินทางเนี้ยมีเดินทางข้างนู้นข้างนี้อันนี้คือ traveling หมดเลยเหลือเนี่ย assembling ประกอบไอ้นู่นนี่อันนี้คือ assembling หมดนะครับซึ่งตัวอย่างเนาะอย่างสไลด์เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเนี่ย making waffle cones นะครับ serving scoops ice cream ตรงเนี้ยก็คือเป็นตัวอย่าง activity cost pool เนาะว่าเช่นกิจกรรมที่ทำเหมือนกันเนี่ยทำ waffle cone หรือว่าตักไอศครีมเป็นสกู๊ปหรือว่าสั่งออเดอร์หรือว่าตู้แช่แข็งพวกนี้ครับเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มของเขาเรียกไงดีกลุ่มของกิจกรรมที่ทำให้เกิดต้นทุนในสิ่งนี้นะครับทีนี้เราต้องรู้เลเวลมันจะมี5เลเวลครับซึ่งเลเวลเนี่ยมันจะมีแต่ unit batch product customer แล้วก็ organization ซึ่ง unit level คืออะไรคือว่าต้นทุน cost pool นั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับจำนวนหน่วยซึ่งเราเห็นแล้วนะว่า2ตัวด้านซ้ายเนี่ยครับมันเป็น unit level เพราะว่าไอ้ด้านซ้ายเนาะขึ้นอยู่กับจำนวนวัฟเฟิลว่ากี่โคนไอตัวสกู๊ปเนี่ยขึ้นอยู่กับว่ากี่สกู๊ปแสดงว่าต้นทุนเรามันเป็นไปตามจำนวนหน่วยเนาะแต่ถ้าต่อมาปุ๊บ material ordering and storing เนี่ยตรงเนี้ยครับมันอาจจะไม่ได้เป็นจำนวนหน่วยถูกไหมมันอาจจะเป็นจำนวนล็อตว่าเฮ้ยเช่นอาจจะมีออเดอร์กี่ล็อตนี่ครับกี่ออเดอร์อย่างเงี้ยครับเป็นแบทช์คือเป็นกลุ่มเนาะหรือว่าเป็นอย่างเนี่ย cleaning the batch freezer เนี่ยอันเนี้ยไม่ว่าในนั้นในตู้เนี่ยมันจะมีไอติมกี่แท่งกี่อะไรนะครับก็ต้องต้นทุนของมันที่ต้นทุนค่ายทำความสะอาดตัวตู้แช่แข็งนะครับมันก็เป็นตามจำนวนแบตจำนวนตู้ไม่เอ่ยถูกไหมครับเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับว่าในตู้คุณจะมีไอติมกี่อันก็สุดท้ายก็คือต้องขึ้นอยู่กับจำนวนตู้อยู่ดีนะครับพวกนี้เป็น batch level เนาะต่อมาคือเป็น product level product level เนี่ยก็คืออะไรครับอย่างเช่นเนี่ยอันเนี้ยออกแบบไอศครีมแพคเกจจิ้งนะครับก็คือเกี่ยวกับตัว product นั้นๆซึ่งตรงเนี้ยครับมันก็จะไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนยูนิตที่ผลิตถูกไหมหรือจำนวนแบตช์แต่มันขึ้นอยู่ว่าอาจจะอย่างเช่นว่ายูมีกี่ product ล่ะอะไรอย่างนี้นะครับหรืออย่างเช่นอะไรต่อมา visiting a local company customer คือว่าเช่นพบลูกค้าไงครับซึ่งการพบลูกค้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนกิจกรรมที่เกี่ยวกับลูกค้าถูกไหมพูดง่ายว่าตรงนี้มัน customer มันไม่เกี่ยวว่าเฮ้ยกี่ product กี่ batch หรือว่ากี่ unit แล้วก็สุดท้ายเลยเนาะ preparing the monthly work schedule หรือว่า sweeping the floor to maintain พวกเนี้ยนะครับมันเกี่ยวกับองค์กรถูกไหม organization ซึ่งไม่เกี่ยวกับ unit batch product customer นะครับมาเป็น organization ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยถามว่าเราต้องมารู้ทำไมเพราะว่าตรงนี้ครับที่เขียนด้านล่างเนาะ
easiest to hardest ก็คืออารมณ์เหมือนกับมาว่าตรงเนี้ยเป็นการปันต้นทุนว่าตรงไหนปันให้ง่ายสุดไปถึงยากสุดซึ่งถ้าเป็นยูนิตเนี่ยปันให้ง่ายสุดเลยถูกไหมยากสุดคือ organization ซึ่งโดยมากเนี่ย organization เนี่ยนะครับเขามักจะเป็น other คือเป็นอื่นๆซึ่งอื่นๆเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยปันให้เพราะว่าบางครั้งมันปันให้ค่อนข้างจะยากนะครับนึกออกไหมอย่างที่เราบอกแล้วด้านซ้ายคือง่ายสุดเรียงไปด้านขวาคือยากสุดเนาะโอเคนี่คือขั้นแรกคือต้องระบุให้ได้ก่อนว่ามีคอสพูลอะไรบ้างก็ระบุเลยว่าเนี่ยอยู่เลเวลไหนแล้วทีนี้ครับต้องดูคอสไดรเวอร์นะคอสไดรเวอร์ก็ที่เราบอกเมื่อกี้นี้นะครับว่าถ้าแบบดั้งเดิมเนี่ยเราจะสนใจแค่ด้านขวาคือ duration driver อย่างเช่นอะไรครับชั่วโมงแรงงานทางตรงเนาะชั่วโมงเครื่องจักรอะไรพวกเนี้ยนะครับแต่ด้านซ้ายเนี่ยคือเป็นจำนวนครั้งนะพูดง่ายว่ามันไม่ใช่ระยะเวลาแล้วเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น transaction driver เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูเนาะว่าตรงเนี้ยนะครับถ้าดูด้านนี้ก็จะเห็นได้ว่าโอเคตรงเนี้ยครับ activity measure เนี่ยเนาะที่บอกแล้ว making buffer code เนี่ยจำนวนที่วัดเนี่ยนะครับตัวขับเคลื่อนต้นทุนคือจำนวนโคดถูกไหมตรงเนี้ยเสิร์ฟสกู๊ปไอศครีมตัวขับเคลื่อนต้นทุนคือสกู๊ปถูกไหมจำนวนสกู๊ปเนี่ยส่วนอะไรครับ material ordering ก็อย่างที่บอกแล้วขึ้นอยู่กับจำนวนออเดอร์ถูกไหมแล้วก็ batch freezer ขึ้นอยู่กับจำนวน batch พวกเนี้ยนะครับคือเป็นตัวที่อะไรครับบ่งบอกนะว่าเฮ้ยตัวขับเคลื่อนต้นทุนของฉันคือเท่าไหร่นะครับทีนี้ตรงนี้ข้ามไปก่อนเนาะมาดูที่ขั้นต่อมาเราเรียกเป็นขั้นที่สองขั้นที่สองครับก็คือเป็นการปั่นต้นทุนให้แล้วเราต้องมาดูนะว่าคอสพูที่เราบอกกลุ่มของกิจกรรมต้นเที่ยวกลุ่มของกิจกรรมที่ทำให้เกิดต้นทุนเนี่ยมีอะไรบ้างนะพวกนี้ทีนี้เราต้องดูว่าต้นทุนแต่ละรายการเนี่ยมันควรจะให้ไอตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งตรงนี้ปกติตัวเขาจะให้มาอยู่แล้วนะครับแล้วหน้าที่เราก็แค่ทำไมครับเอาตรงนี้ต้นทุนนะเช่นสมมติตรงเนี้ยต้นทุน indirect factory waste เนี่ย60,000ถูกไหมครับแล้วก็มาดูว่าโอเค cleaning freezer เนี่ยตรงนี้อะไรตรงนี้ใช่ไหม cleaning freezer เนี่ยใช้กี่เปอร์เซ็นต์ของตัวนี้เขาบอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์30%ก็แค่30%มาคูณ60,000ก็ได้18,000นะครับแล้วที่เหลือก็ทำเหมือนกันหมดเนาะแล้วก็มาลงกันว่าสุดท้ายเนี่ยในคอสพูอันเนี้ยนะครับต้นทุนรวมทั้งหมดคือเท่าไหร่เนาะด้านล่างเนี่ยจะเห็นได้ตรงเนี้ย28,000 22,500อะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้คือสเต็ป2เนาะก็คือปันต้นทุนเนี่ยครับแต่ละรายการเนี่ยให้กับแต่ละคอสพูเนาะดูว่าเขาใช้กี่เปอร์เซ็นต์โอเคนะครับทีนี้ต่อมาครับก็มาดูต่อว่าเนี่ยเราจะขั้นที่3เนาะคือคำนวณ activity rate คือเอาคอสเมื่อกี้ที่เราได้มาเนาะ20,000 80,000 22,500ตัวเนี้ยมาใส่โพสเรียงเทียตัวในนี้นะครับแล้วก็มาดูว่าเฮ้ย activity measure เนี่ยเนาะจำนวนกิจกรรมที่เราวัดได้มันมีเท่าไหร่อย่างเช่นเนี่ย20,000ถูกไหมครับ20,000ต้นทุนทั้งหมด20,000แต่ว่ามีคน10,000คนแสดงว่าต่อคนเนี่ยคือมีต้นทุนเรทเนี่ย$2อันนี้คือขั้นที่3เขาเรียกว่าหา activity rate นะครับว่า activity rate เป็นเท่าไหร่เนาะทีนี้ครับขั้นที่4เนาะแน่นอนว่าอย่างที่บอกแล้วตัว ABC costing ครับมันมีประโยชน์มากขึ้นก็ต่อถ้าเกิดว่ามี product มากกว่า1ชิ้นเนี่ยนี่ยิ่งเห็นผลชัดเลยเห็นไหม product 2ชิ้นปุ๊บเนี่ยแล้วก็มาดูว่าแต่ product 2ชิ้นเนี่ยแต่ละ cost pool เขาใช้ cost pool เท่าไหร่เขาไปครับเขาใช้นั่นแหละเขาใช้ cost driver เท่าไหร่นะครับตรงเนี้ยก็แยกมาปุ๊บใช่ไหมแล้วก็มาหาให้เขาว่าโอเคเนี่ยจากเรทที่เราคำนวณได้สเต็ป3เนี่ยนะครับก็มาคำนวณให้เขาว่าโอเคเขาควรจะมีต้นทุนเท่าไหร่เนาะในแต่รายการ install คนมีเท่าไหร่ event คนมีเท่าไหร่นี่คือตามโจทย์ที่เขาให้มาเนาะอันนี้ไม่ยากนะครับเสร็จแล้วครับขั้นที่4เนาะที่บอกพอคำนวณได้ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ไปทำงบครับซึ่งงบเนี่ยตรงเนี้ยสังเกตนะว่า product cost เนี่ยเขาจะมี direct ซึ่ง direct เนี่ยตรงนี้เราไม่ได้ไปยุ่งเขา direct นี่คือเหมือนเดิมปล่อยเข้าไปแต่ตัวต่อมาครับคือ indirect cost ซึ่งตัวเนี้ยสังเกตไหมว่าที่เป็น indirect เราย้ำเลยเห็นไหมเพราะมันต้องมีการมานั่ง allocation เนี่ยครับถ้าไม่มีการ allocation เนี่ยมันจะเป็น direct cost ถูกไหมทีนี้เราบอกแล้ว overhead cost เนี่ยถ้าเป็นวิธีนี้เนาะเขาจะดูตามกิจกรรมจริงๆที่ว่ามันควรจะต้องได้รับการปันต้นทุนซึ่งตรงเนี้ยครับเห็นไหมว่าตรงเนี้ยเราไม่เรียกว่า MOH แล้วเราเรียกว่า OH เฉยๆคือ overhead cost ซึ่งตรงเนี้ยมันหมายรวมถึงอะไรครับอาจจะเป็น MOH ก็ได้หรือว่าเป็น S&A ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวเลขที่เราคำนวณได้ในขั้นที่4ตรงนี้แหละนะครับขั้นเดียวกันเนี่ยเราก็มาใส่เนาะจริงๆไม่ใช่ขั้นที่4จริงตรงนี้ต้องเรียกเป็นขั้นที่5แล้วเนาะตรงเนี้ยขั้นที่5คือทำงบตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วทีนี้นะครับ
มาดูกันว่าอันนี้ก็เป็นสรุปเนาะว่าตรงเนี้ยเนี่ยว่าตรงเนี้ยไม่ต้องมายุ่งกับเขาเพราะว่าเขาเป็น direct อยู่แล้วจบปัญหาไปแต่ว่าพอเป็น indirect ปุ๊บเราต้องมานั่งปั่นให้เขาถูกไหมครับซึ่งอันเนี้ยก็เป็น first stage allocation เนาะคือขั้นแรกมันอยู่ในสเต็ปที่2ที่จะบอกนะครับแล้วก็ขั้นต่อมาก็คืออะไรครับขั้นต่อมาก็คือเหมือน second stage ก็คืออะไรครับเหมือนเป็นการมาปั่นให้แต่ละ product อีกทีนึงว่าเฮ้ยฉันมี product อะไรบ้างนะครับซึ่งตรงเนี้ยอาร์เตอร์เราบอกแล้วมันมักจะเป็นพวกเลเวลที่มันแบบ organization พวกเนี้ยเราจะ unallocated ไม่ปันให้ถูกไหมเราก็จะไม่รวมใน product cost ว่า product cost เราก็เลยจะมีแค่ตรงนี้นะครับ product cost เรามีแค่ตรงนี้โอเคเนาะทีนี้นะครับมาดูงบกันนี่คือหน้าตางบในขั้นที่5ถูกไหมใส่เบอร์5ไว้เนี่ยครับหากันว่าขายเท่านี้ direct cost เท่านี้ overhead cost เท่านี้ได้เป็น product margin คืออะไรก็คือกำไรถูกไหมว่ากำไรสินค้าเนี่ยเช่นสินค้าเนี่ยนะครับเราต้องใช้ต้นทุนเท่าไหร่ในการที่จะได้รายได้เท่านี้มานี่คือนิยามของ product margin เนาะแล้วก็ตรงเนี้ยเห็นไหมคอที่ไม่ assign ให้กับ product ซึ่งในที่นี้ครับก็คือมี visiting local company ถูกไหมแล้วก็ organization sustaining ตรงนี้เราไม่ปั่นให้นะครับเป็นอื่นๆไปเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ดูนะว่าตรงนี้มันจะบ่งบอกได้เลยว่าแต่ละ product เนี่ยนะครับสามารถที่ทำกำไรเท่าไหร่ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เหมือนคล้ายๆ segment reporting ไหมครับคล้ายๆเนาะก็คือว่าตรงเนี้ยถ้ามันปั่นไม่ได้จริงๆเนี่ยก็แยกมาเป็นตัวรวมเนาะแต่ว่าเราจะรู้ performance จริงๆว่าเฮ้ยตอนเนี้ยต้นทุนแต่ตัวของเราอะนะครับขอไปครับกำไรแต่ product ของเราอะเป็นยังไงบ้างเนาะซึ่งตรงนี้เห็นไหมครับว่าถ้าแบบดั้งเดิมเนาะเราเคยพูดในคลิปแล้วว่ากำไรเนี่ยกำไรขั้นต้นเนี่ยครับเป็นบวกทั้งคู่ถูกไหมแต่ว่าตัว Event Ice Cream ครับราคาเราตั้งไว้ต่ำกว่าถูกไหมเลยทำให้ทำไมครับตรงเนี้ยพอเราแต่สังเกตว่าเริ่มเบลอแล้วคือแบบดั้งเดิมด้านขวาเนี่ยนะครับกำไรอ่ะมันมีทั้งคู่ถูกไหมแต่พอไปด้านซ้ายปุ๊บเฮ้ยกลายเป็น Event Ice Cream เนี่ย Product Margin ติดลบซึ่งตรงนี้ครับเกิดจากอะไรแน่นอนเนาะถ้าเดาง่ายๆเลยคือทำไมครับพอยูนิตมันต่ำกว่าเนาะมันทำให้ทำไมครับเขาปั่นต้นทุนให้ Event Ice Cream เนี่ยน้อยกว่าซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอะไรครับ Event Ice Cream สังเกตไหมจุดที่ทำให้เขาขาดทุนคืออะไรตรง developing new packaging เนี่ยครับที่เราขีดเส้นใต้ไว้เนี่ย61,000ซึ่งถ้าเป็น install Ice Cream ไม่มีต้นทุนตรงนี้แต่ตรง developing ตรงนี้ครับแน่นอนนะว่ามันไม่อยู่ในต้นการผลิตทำให้ตัว Event Ice Cream เนี่ยถ้าเราคิดแบบดั้งเดิมเนี่ยเขาจะไม่ถูกปันต้นทุนให้มันทำให้ต้นทุนเนี่ยครับมันต่ำไปเนาะราคาที่ตั้งเนี่ยมันก็เลยต่ำไปซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วตัวโจทย์เขาก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมว่าอะไรนะสถานการณ์เขาบอกว่าเนี่ยนะครับยอดขายเนี่ยครับยังเพิ่มขึ้นได้อีกถึงแม้ว่าราคาจะเพิ่มขึ้นตรงเนี้ยแต่ทางกับแต่กลายว่ากำไรภาพรวมตกลงเพราะอะไรครับก็เพราะนี่ครับก็เพราะว่าตรงเนี้ยแสดงว่าจริงตัวเนี้ยดีมานด์ของผู้บริโภคยังมีอยู่ถูกไหมตรงอีเวนต์ไอศครีมเขาสามารถที่จะอัพราคาขึ้นไปได้อีกแต่ที่เขาตั้งราคาต่ำเพราะว่าอะไรเพราะเขาดันไปใช้แบบดั้งเดิมถูกไหมครับทำให้ต้นทุนจริงๆมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นมันผิดเพี้ยนไปต้นทุนจริงๆมันต้องมี developing new packaging ไปด้วยซึ่งถ้าเป็นแบบดั้งเดิมไม่ได้เอามาคิดเป็นต้นทุนการผลิตถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ได้เห็นแล้วนะว่าโอเคเนี่ยวิธีแก้ปัญหาง่ายๆก็คือว่าเพิ่มราคาขายให้กับ event ice cream ถูกไหมแล้วก็หันมาใช้ ABC system โอเคแล้วอันนี้เป็นเศรษฐศาสตร์ในข้ามไปนะครับนี่ไงเพราะว่า traditional เห็นไหมเราบอกแล้วมัน over cost ตัว install ice cream เพราะว่าอะไรครับไปขึ้นอยู่กับ volume base เนาะแต่ที่แล้วก็อย่างหนึ่งคืออะไรครับ under cost ตัว event ice cream ด้วยเพราะว่านี่ไง more complex to make นะครับแล้วก็ทำให้เซ็ตราคาต่ำกว่าทำให้ทำไมครับยอดขายเพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ทำไมครับกำไรยังตกลงเพราะว่าต้นทุนมันไม่สอดคล้องกับยอดขายขอไปครับต้นทุนไม่สอดคล้องกับราคาขายเนาะแล้วก็เนี่ยข้อนี้นะเขาถามว่าถ้าเปลี่ยนจาก traditional เนี่ยเป็น activity based เนี่ยแล้วมี batch level ด้วยเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะแน่นอนเลยต้องตอบข้อดีด็อกก็คือว่าต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยโดยมากเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มี high volume อะครับมันก็จะลดลงเนาะแล้วก็ถ้าเป็น low volume มันก็จะเพิ่มขึ้นเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับยูนิตอย่างเดียวแล้วมันมีปัจจัยอื่นอย่างเช่น batch อย่างเงี้ยมาเกี่ยวด้วยมันทำให้ต้นทุนตรงนี้ครับมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเนาะอย่างที่บอกง่ายๆโดยมากเนี่ยคือ
typically มันไม่ได้แปลว่าเสมอไปเนาะแต่แค่ว่าบอกว่าโดยมากมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้ามีเรื่อง batch level มาเกี่ยวด้วยเนี่ยมันจะมีต้นทุนที่ไม่ได้เกี่ยวยูนิตอย่างเดียวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีแฟกเตอร์อื่นที่ทำให้ไอตัวต้นทุนต่อหน่วยครับของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยถ้า high volume เนี่ยพอมีแบตปุ๊บเนี่ยมันก็มันจะลดลงนะเพราะมันมีส่วนแบตมันต้องมานั่งคือเนี่ยว่าส่วนแบตเนี่ยมันไม่ได้อิงตามยูนิตอย่างเดียวนะครับคือนึกออกไหมว่ายูนิตเนี่ยถ้าอิงตามยูนิตเนี่ยแสดงว่าอะไรครับในแบบนี้มัน high volume เนี่ยคือมันคอสมันเยอะถูกไหมแต่พอเป็นแบบมีแบตปุ๊บเนี่ยทำให้ส่วนที่มันเยอะเนี่ยมันมีแค่ยูนิตคือมันไม่เยอะทั้งหมดแล้วเพราะว่ามีบางตัวที่เป็นแบตซึ่งแบตเนี่ยมันไม่ได้เยอะกว่าตัว low volume นะครับอันนี้เก็ตไหมทำให้ต้นทุนเนี่ยส่วนมากมันก็จะลดลงถ้าเกิดเป็น high volume เดิมเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น low volume อ่ะมันมักจะเพิ่มขึ้นมักจะเนาะใช่ว่ามักจะไม่ได้แปลว่าเสมอไปโอเคนะครับแล้วก็อีกนิดนึงคืออะไรครับ customer margin นะก็คือว่าตรงเนี้ยคล้ายๆกับ product margin ไม่คล้ายๆสิมันฟังดูเหมือนคล้ายแต่จริงมันไม่เหมือนเพราะว่า customer margin เนี่ยคือบ่งบอกว่าเฮ้ยเราได้รายได้จากลูกค้าคนนี้เท่าไหร่แล้วก็ต้นทุนที่ใช้ลูกค้านี้เท่าไหร่เหนือไหมครับคือ product margin เนี่ยต้องการจะหาว่าเฮ้ยกำไรที่ได้จากไอ้ product เนี่ยคือเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเป็น customer margin คือต้องการจะหาว่ากำไรที่ได้จากลูกค้าคนนี้เป็นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนาะอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับลูกค้าคนนั้นน่ะคือต้นทุนถูกไหมครับแล้วก็รายได้คืออะไรก็ตามที่ได้ลูกค้าคนนั้นโอเคเนาะนี่คือความหมายของ customer margin กับ product margin โอเคเรื่องนี้ก็ต้องพยายามจินตนาการภาพดีๆนะครับค่อยๆไล่ไปทีสเต็ปที่บอกแล้วสเต็ปแรกก็คืออะไรครับระบุ cost pool กับ level ให้ได้ก่อนเนาะว่ามี cost pool อะไรบ้างแล้วต่อมาครับก็คืออะไรก็คือเนี่ยต้นทุนแต่ละตัวเนี่ยปันให้กับแต่ละ cost pool แล้วทีนี้ปุ๊บปันให้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูต่อว่าแต่ละ cost pool เนี่ยนะครับเขามีกี่ activity แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรทของเขาเนี่ยต่อหนึ่ง activity เป็นเท่าไหร่แล้วก็ทำไมครับขั้นที่4เนาะดูว่าเขามี product หรือว่ามีแผนกอะไรบ้างแล้วก็เอามาตรงนั้นนะครับที่เราคำนวณเมื่อกี้เนี่ยเรทเนี่ยมาปันให้แต่ละแผนกเนาะแล้วก็สุดท้ายครับก็คือข้อมูลทั้งหมดเนาะมาทำงบกำไรขาดทุนนั่นเองเพื่อหา product margin แล้ววิเคราะห์ได้เลยว่าเฮ้ยสินค้าตัวไหนที่เราควรจะขึ้นราคาหรือลดราคาซึ่งในข้อเนี้ย Event Ice Cream ควรจะขึ้นราคาเพราะว่าเขามีค่า developing ด้วยซึ่ง traditional ไม่ได้นำมาคิดในต้นทุนการผลิตทำให้เขาตั้งราคาต่ำเกินไปถูกไหมครับเพราะข้อนี้เขาบอกแล้วว่าขึ้นราคาแล้วยอดขายก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่เนาะซึ่งมันก็เป็นไปได้เนาะตามความยืดหยุ่นของอุปสงค์นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนาะควรขึ้นราคา Event Ice Cream โอเคเนาะแล้วก็นี้ก็ที่บอกแล้วเมื่อกี้นี้ถ้ามันมีแบตเลเวลด้วยเนี่ยแสดงว่าเกณฑ์ที่มันคิดเนี่ยมันไม่ได้คิดแค่ยูนิตแล้วมันมีแบตมาเกี่ยวด้วยซึ่งที่บอกแล้วเลยทำให้ไอตัวไฮวอลลุ่มเนี่ยจากเดิมที่มันมีแค่ยูนิตเนี่ยซึ่งมันก็เลยต้นทุนเยอะพอมันมีแบตปุ๊บต้นทุนเลยลดลงเพราะว่าส่วนที่มันเยอะเนี่ยมันพวกนี้เอาเวทมันมีตัวถ่วงไว้ง่ายนึกออกไหมครับสมมติว่าง่ายเดิมเราเกรด4สมมตินะครับแล้วอยู่ดีเนี่ยมีวิชาหนึ่งเราได้3เงี้ยเกรดเฉลี่ยเรามันจะไม่ใช่มันจะต้องลดลงอ่ะนึกออกไหมครับเพราะว่าวิชาหนึ่งได้3แต่ถ้าเกิดเดิมเราได้เกรด2แต่เรามีวิชาได้เกรด3ขึ้นมาเกรดเราจะขึ้นอันนี้เก็ตภาพนะครับอันนี้อธิบายบ้านๆเลยแบบนึกภาพง่ายๆโอเคนะครับอันนี้คือเรื่องของ ABC Costing System เนาะไม่รู้เราอธิบายพอไหวไหมก็อย่างที่เราบอกเรื่องนี้มันค่อนข้างจะใช้จินตนาการเยอะนะครับแล้วก็อธิบายอย่างหนึ่งต้องค่อยๆคิดตามแล้วก็จะอย่างนี้นี่เองโอเคนะครับเป็นเรื่องที่เอามาแก้ปัญหาแบบวิธีต้นทุนดั้งเดิมที่ไม่ยอมเอาเซลลิงกับ Administrative มาปันให้แต่ละต้นทุนเลยรวมถึงเอา MOH เนี่ยปันให้กับต้นทุนแต่ละตัวเนี่ยตามวอลลุ่มอย่างเดียวโดยไม่ได้ดูเลยว่าตัวขับเคลื่อนต้นทุนจริงๆของแต่ละอันเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรโอเคนะครับอันนี้คือประโยชน์ของ ABC Costing System เนาะนี่เราพูดมาถึงเกือบครึ่งเทอมเนี่ยรู้สึกว่าแบบที่เราเรียนมาในการบัญชีต้นทุนเนาะการบัญชีต้นทุนเนาะเหมือนแบบมันมีประโยชน์แค่ในเรื่องของ external reporting เป็นหลักนะครับแต่ในเชิงการตัดสินใจเนี่ยหลายๆโมเดลอาจใช้ไม่ค่อยได้นะแบบ traditional โอเคมาดูบทสุดท้ายกันครับ financial statement analysis เนาะบท chapter 16ซึ่งบทนี้ครับจริงๆแล้วมันจะเหมือนกับวิชา fund cost fin เนาะในเรื่องของการธุรกิจพื้นฐานเพราะว่าบทเนี้ยเนื้อหาคล้ายๆกันเลยนะครับถ้าอยู่คลิปไทยเนาะคลิปไทยก็มีอยู่ทำการเงินธุรกิจพื้นฐานเนี้ยคลิปไทยแบบคลิปไทยทั้งคลิปนะครับซึ่งในวิชาเนี้ยเราจะโฟกัสกันแค่2งบเนาะก็คืองบฐานะการเงินแล้วก็งบกำไรขาดทุนซึ่งเราคงไม่ต้องมานั่งทวนนะว่า2งบนี้คืออะไรนะครับ
ถ้าใครอยากทวนก็ไปดูในคลิปได้เนาะทั้งในคลิปไทยอันนี้หรือว่าในคลิปอิงอันนี้ก็ได้มีพูดทวนนิดหน่อยแต่จริงก็คือถ้าอยากทวนจริงๆก็ให้ดูในคลิปนี้นะครับที่เป็นรูปอันนี้เนาะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ก็ได้นะครับโอเค2งบนี้เนี่ยแน่นอนว่าอันดับแรกนะครับการวิเคราะห์เนี่ยมันมีหลายแบบวิเคราะห์เนี่ยสมมุติว่าถ้าเราวิเคราะห์ในแนวดิ่งของงบเราคืออยากรู้ว่าแบบ vertical analysis เนี่ยเป็นยังไงใช่ไหมครับ vertical analysis เนี่ยก็คืออย่างที่บอกแล้วสมมติว่าตัวอย่างง่ายๆสุดเลยปีที่แล้วเนี่ยขอไปครับปีแล้วขายด้านปีเนี้ยปีเนี้ยกำไร gross profit เนี่ย500,000ปีที่แล้ว320,000เราบอกได้ไหมว่าเฮ้ยปีนี้ดีกว่าไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าฐานเราไม่เท่ากันเพราะว่าปีเนี้ยขายด้าน2ปีที่แล้วขาย640,000เราเลยต้องมาทำเป็นเปอร์เซ็นต์เทจนะครับคือพูดง่ายๆว่าตรงเนี้ยเอาตัวยอดขายเป็นตัวฐานเนาะแล้วก็ทำที่เหลือเนี่ยให้เทียบยอดขายเฮ้ยที่เหลือเนี่ยแต่รายการเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขายนะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เราจะเห็นได้เลยนะว่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับตรงนี้มันจะเห็นได้เลยนะว่าตัวยอดขายของเราเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมพอเราเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์เทจปุ๊บเห็นไหมว่าอ้าวกลายว่า gross profit ของเราอะฝั่งปี2023อะน้อยกว่าถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเห็นอันนี้คือ vertical analysis คือเราดูประกอบได้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยในงบตรงเนี้ยนะครับแต่รายการมันกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขายแล้วตัวที่เราวงแดงๆไว้อย่างที่เราเคยทำในคลิปก่อนเนาะมันคือเป็นการบอกว่าเฮ้ยตัวไหนดีกว่านะครับคือเราดูที่เปอร์เซ็นต์เทจอย่าดูที่ตัวเลขดิบๆนะครับซึ่ง vertical analysis เนี่ยเราเรียกชื่อหนึ่งได้ว่า common size นะเพราะเราทำให้อย่างที่บอกทำให้ไซส์มันเท่ากันนะครับด้วยการปรับฐานเนาะก็เลยเรียกว่า common size ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อะไรอีกถ้าวิเคราะห์แบบแนวดิ่งเนาะแต่ถ้าแนวราบล่ะแนวราบคือแบบ horizontal ถ้าเป็น horizontal ครับมันเป็นการเปรียบเทียบ2ปีเนาะอย่างเช่นเนี่ย2022 2023คือให้ปีฐานเนี่ยเป็นปีก่อนหน้านะหรือปีไหนก็ได้ให้ปีนึงเป็นปีฐานแล้วก็เนี่ยอันนี้ก็100%ถูกไหมครับอันนี้ก็ดูว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของปีฐานนะครับเนาะแต่ถ้ามันเป็นมากกว่า2ปีขึ้นไปนะครับก็จะกลายเป็น trend analysis เนาะแล้วก็ให้ฟิกปีฐานไว้เพราะว่าถ้าเป็น horizontal เนี่ยปีฐานมันจะขยับไปเรื่อยเช่นสมมติว่าเทียบ2023 2024ปุ๊บปีฐานขยับที่2023นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น trend analysis เนี่ยให้ฟิกปีฐานไปเลยเช่นปีฐานเป็นปีนี้ก็ฟิกไว้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะอะไรครับวิเคราะห์แนวโน้มได้ด้วยเนาะถ้าเป็น trend analysis คือลากกราฟพอตกราฟได้นะครับว่าแนวโน้มของเราเนี่ยเป็นยังไงทีนี้ครับมาดูที่ค่าอัตราส่วนเนาะซึ่งอัตราส่วนเนี่ยมันดูเหมือนเยอะใช่ไหมต้องค่อยๆเรียบเรียงนิดนึงต้องจัดหมวดหมู่จริงๆนะครับมันจะมีประมาณ5หมวดหมู่เนาะแล้วแต่การจัดหมวดแรกเลยคือ liquidity สภาพคล่องมี2ตัวครับก็คือตัว current ratio กับ quick ratio เนาะมาดูซึ่งตรงเนี้ยนะครับ current ratio quick ratio คืออะไรบ่งบอกสภาพคล่องถูกไหมว่าถ้าตรงเนี้ยครับสินแน่นอนนะว่าเรามีหนี้สินหมุนเวียนกับสินทรัพย์หมุนเวียนถูกไหมหนี้สินหมุนเวียนเราต้องจ่ายภายใน1รอบระยะเวลางานถูกไหมต้องถ่ายถอนภายใน1รอบในทางเดียวกันสินทรัพย์หมุนเวียนสินทรัพย์ที่มันมีอายุการให้ประโยชน์ไม่เกิน1ปีพูดง่ายหรือว่าสามารถที่จะเปลี่ยนเงินสดได้ภายใน1ปีถูกไหมซึ่งตรงเนี้ยครับมันก็เลยทำไมครับเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเรามีสินทรัพย์หมุนเวียนอะแค่ไหนเมื่อเทียบกับหนี้สินหมุนเวียนเนาะพอที่ไปจ่ายหรือเปล่านะครับเราหาเป็น current ratio มาซึ่งอย่างที่บอกแล้วถ้าดูแค่ดิบๆเนี่ยปี2023เนี่ยสินทรัพย์หมุนเวียนมากกว่าแต่อย่างที่บอกแล้วมันบอกไม่ได้ว่าดีกว่าเพราะว่าต้องไปดูด้วยว่าหนี้สินหมุนเวียนเนี่ยมันไม่เท่ากันถูกไหมครับเนี่ยเราต้องทำให้เป็น ratio นะครับไม่ทำให้นี่เห็นไหมเท่ากันแล้วเราก็เลยได้ว่าโอเคปี2023เนี่ย current ratio 1.34ปี22เนี่ย1.49เพราะนั้นเนี่ยปี22ดีกว่านะครับแต่ทีนี้อีกตัวนึงคือ quick ratio หรือเรียกว่า acid test ก็ได้ตรงนี้ครับเป็นการโฟกัสว่าเอาสินทรัพย์เฉพาะที่มันมีสภาพคล่องดีๆนะครับแล้วคล่องดีๆคืออะไรมันสามารถที่จะเปลี่ยนเงินสดได้อย่างรวดเร็วซึ่งตรงนี้ครับ prepaid เนี่ยยังไงซะมันเป็นค่าใช้จ่ายที่มันจ่ายล่วงหน้าถูกไหมมันไม่ได้เปลี่ยนเงินสดอยู่แล้วมันแค่ว่ารอวันตัดเป็นค่าใช้จ่าย
นะครับเราเลยลบออกถูกไหมถ้าดูจากสูตรแล้วก็ inventory ก็ลบออกด้วยเพราะว่าอะไรครับสภาพคล่องมันน้อยกว่าลูกหนี้เนาะซึ่งเดี๋ยวจะไปพูดในหัวข้อต่อไปว่าทำไมถึงน้อยกว่าแล้วน้อยกว่าเสมอไปจริงหรือไม่เนาะถามว่าตัวไหนดีกว่ากันเราควรจะโฟกัสที่ตัวนี้เนาะ quick ratio เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นการคัดเฉพาะว่าสินทรัพย์ที่มีคุณภาพสูงความหมายไปถึงว่ามีสภาพคล่องสูงมากๆที่จะเปลี่ยนเงินสดซึ่งแน่นอนว่า cash กับ AR เนี่ย cash ก็คือ cash อยู่แล้ว AR นะครับเราเอาสองตัวนี้มาคิดเนาะโดยการที่เราไม่เอา inventory กับ prepaid มาคิดโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีที่แล้วดีกว่าทั้งสองอันเลยทีนี้ครับมาดูที่ต่อมาเนาะการจัดการสินทรัพย์อันเนี้ยมันจะมีหลักๆคือ inventory กับ receivable ถูกไหมคือจัดการสินค้าคงเหลือกับลูกหนี้ทีนี้ครับ inventory turnover คืออะไรคือบ่งบอกว่าในปีนึงเราขายสินค้าเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้ครับก็คือเอา cost of goods sold เนาะต้นทุนขายนะครับมาหารกับตัว inventory ก็ได้มาว่า 2.33 ครั้งตรงนี้ receivable turnover ราคาขายหารลูกหนี้เนาะตรงนี้เราคือมันเป็น assumption นะครับว่าถ้าสินค้าคงเหลือเรามีสมมติว่าเรามี 300,000จริงๆนะยังย้ำนะว่าตรงนี้ถ้าจะให้มันจริงมันต้องเอาตัวส่วนที่เป็นตัวเฉลี่ย average คือต้นงวดบวกปลายงวดหาร2แต่เนี่ยเราเพื่อความง่ายนะเราก็ assume ว่าเป็นปลายงวดคือ assume ว่าในปีเนี่ยสินค้าคงเหลือมันอยู่ประมาณประมาณ 300,000 เนาะว่าการที่สินค้าคงเหลือพอเข้าปุ๊บ 300,000 ใช่ไหมนะครับถ้ามันถูกขาย 700,000 เนี่ยแสดงว่าอะไรครับมันขายได้ประมาณ 2.33 ครั้งต่อปีเนาะส่วนถ้าเป็น receivable turnover เนี่ยก็คืออะไรครับลูกหนี้ 100,000 ใช่ไหมยอดขาย1,200,000 assume ว่าการที่จะขายลูกหนี้ต่อไปได้เนี่ยก็แสดงว่าเขาต้องมาชำระเงินเราแล้วนึกออกครับสมมติว่าเขาค้างเราอยู่ 100,000 ใช่ไหมเราขาย 100,000 ปุ๊บเขาค้างเรา 100,000 เสร็จปุ๊บเขาก็ชำระเราใช่ไหมปุ๊บเราปล่อยขายต่ออีก 100,000 แล้วก็มีลูกหนี้ 100,000 เก็ตภาพไหมครับเพราะนั้นก็เราจะมีเนี่ยอันนี้คือจำนวนการหมุนเนาะของสินค้าคงเหลือกับลูกหนี้ซึ่งตรงนี้เราอยากให้มันหมุนเยอะๆถูกไหมเพราะว่าถ้ามันหมุนเยอะๆมันก็แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเราเก็บเงินลูกหนี้ได้เร็วนะอันเนี้ยเรารอไม่นานสินค้าก็ขายได้แล้วนะครับแล้วเลยที่มาของสูตรต่อมานะว่า inventory days กับ receivable days เนี่ยนะครับก็คือจำนวนวันนั่นเองว่าใช้เวลากี่วันการที่จะขายสินค้าได้แล้วก็ใช้เวลากี่วันการที่จะเก็บเงินลูกหนี้ได้เนาะคือ365เนี่ยไปหาจำนวนครั้งนั่นเองเอาจำนวนวันเนี่ยหาจำนวนครั้งว่าปีหนึ่งได้กี่ครั้งนะครับแล้วได้มาเป็น operating cycle อันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือระยะเวลาเองจากการที่ว่ามาดูตรงนี้เนาะตรงนี้ครับ day 0เนาะได้สินค้าคงเหลือมาข้อเนี้ยเราบอกว่าเราใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย156 วันเลยนะครับจากตรงไหนจากตรงนี้นะครับในการที่สินค้าจะขายได้เนาะแล้วก็อีก30 วันในการที่ขายได้แล้วเนี่ยอีก30 วันนี้เก็บเงินได้ตรงนี้รวมกันแล้วประมาณ180 กว่าวันถูกไหม187 วันนะตรงนี้มันเป็นระยะเวลาว่ากว่าที่สินค้าเนี่ยนะครับที่เราได้ปุ๊บจะเปลี่ยนเงินสดเนี่ยใช้เวลาเนี่ย187 วันตรงนี้เขาเรียกว่า operating cycle นะครับแต่แน่นอนว่าตรงเนี้ยเราอยากจะให้มันน้อยๆถูกไหมเพราะว่าถ้ายิ่งน้อยแสดงว่าเรามีความสามารถในการเปลี่ยนจากสินค้าคงเหลือเป็นเงินสดได้เร็วกว่าแต่ไม่จบเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอย่าลืมนะว่าเราขายเชื่อเนี่ยตอนซื้อเราคงอาจจะซื้อเชื่อด้วยถูกไหมครับต้องมาดูตัว payable turnover ด้วยซึ่ง payable turnover เนี่ยหลักการก็คล้ายๆกับตัวอะไรครับ receivable turnover คล้ายๆกันเนาะก็คือเอาต้นทุนขายเนี่ยนะครับจริงๆเนาะถ้าสูตรเป๊ะๆจริงมันต้องเป็น net purchase ก็คือดูว่าทั้งปีเราซื้อเท่าไหร่แต่อันนี้โอเคassumption ง่ายๆว่ามันเท่าๆกันแต่จริงๆคือไม่เท่ากันถูกไหมแต่ว่า assumption ง่ายๆมันเท่ากันนะครับต้นทุนขายหารเจ้าหนี้เนาะได้มาว่าปีเนี่ยเราจ่ายให้เจ้าหนี้ 8.75 ครั้งแสดงว่าระยะเวลาที่เรามีในการจ่ายเจ้าหนี้เนี่ยต่อครั้งครับเรามีเวลาในการที่จะไปเก็บเงินมาขอไปครับเรามีเวลาในการที่จะจ่ายเงินเจ้าหนี้41 วันโดยประมาณเพราะฉะนั้นเนี่ยครับตรงนี้เนาะเนี่ย AP ถูกไหมเกิดขึ้นวันที่ day 0แล้วก็จ่ายเป็นแคชไปวันที่41เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาตรงนี้ครับเอา187เนี่ยไปลบกับตัวเนี้ยเราจะได้เป็น cash cycle ตรงนี้ความหมายคืออะไรความหมายคือหมายถึงว่าเป็นระยะเวลาว่าเงินเรามีเงินกินเปล่าหรือว่าเงินจมเท่าไหร่ซึ่งถ้าตรงนี้เป็นบวกครับแสดงว่าอะไรครับ
การที่จะเปลี่ยนสินค้าเป็นเงินสดได้เนี่ย186 วันถูกไหมแต่เรามีเวลาจ่ายเงินเจ้าหนี้แค่ไหนครับ41 วันแสดงว่าตอนเนี้ยเงินเราจมถูกไหมเงินเราจมต้องกี่วันครับ145 วันซึ่งตรงเนี้ยแคชไซเคิลเนี่ยยิ่งเยอะยิ่งทำไมครับยิ่งเยอะยิ่งไม่ดีถูกไหมยิ่งน้อยยิ่งดีหรือถ้ายิ่งติดลบเลยแสดงว่าทำไมครับเรามีเงินกินเปล่าเช่นสินค้าของเหลือเราใช้เวลา5 วันในการที่ได้เงินสดมาแต่ว่าเจ้าหนี้เรามีเวลาจ่ายเงินตั้ง10 วันแปลว่าเรามีเงินกินเปล่าทั้ง5 วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นตรงแคชไซเคิลเนาะยิ่งลบเยอะยิ่งดีแล้วก็มาตอบคำถามที่ว่าสินค้าของเหลือเนี่ยมันมีสภาพคล่องน้อยกว่าลูกหนี้จริงไหมนะครับมาดูครับคำตอบคืออย่างนี้ก็ต้องจริงถูกไหมเพราะว่าถ้าเราขายเชื่ออันนี้พูดถึงในกรณีขายเชื่อเนาะคือถ้าไม่ขายเชื่อมันคงไม่มีลูกหนี้ถูกไหมครับเพราะว่าถ้าขายเชื่อเนี่ยแน่นอนว่าลูกหนี้เกิดขึ้นตรงนี้ถูกไหมลูกหนี้เกิดตรงนี้แต่ว่าเรามีระยะเวลาแก่เงินเท่านี้ถูกไหมครับ30 วันแต่ว่าสินค้าของเหลือมันต้องมาก่อนลูกหนี้ถูกไหมสินค้าของเหลือมันจะมาหลังลูกหนี้ไม่ได้นั่นก็แปลว่ายังไงก็ตามนะครับสินค้าของเหลือไม่มีทางชาร์จลูกหนี้เนาะเออคือพูดง่ายว่าสภาพคล่องเนี่ยยังไงลูกหนี้ก็ต้องสภาพคล่องดีกว่าเพราะมันเกิดที่หลังสินค้าของเหลือนะครับสภาพคล่องหมายว่าระยะเวลาในการเปลี่ยนเงินสดเนี่ยของลูกหนี้ยังไงก็ต้องสั้นกว่าสินค้าของเหลือโอเคนะครับต่อต่อมาก็มาดูเรื่อง debt management เนาะการหนี้สินตรงนี้ครับคือมี debt ratio debt ratio ก็คือดูว่าในสินทรัพย์ของเราเนี่ยนะครับมีสัดส่วนของหนี้สินอยู่เท่าไหร่เนาะคือ L หาร A เนาะ DE ratio นี่คงคุ้นอยู่แล้วนะครับเอาสินทรัพย์เทียบหนี้สินว่าสัดส่วนของหนี้ต่อทุนเนี่ยเป็นอย่างไรสุดท้ายก็คือ TIE time interest expense ก็คือเอา EBIT นะครับไปเทียบกับดอกเบี้ยจ่ายดูซิว่าฉันเนี่ยมีความสามารถในการที่จะจ่ายดอกเบี้ยจ่ายไหมถูกไหมครับเพราะว่าต้นทุนของการไปกู้ยืมมาคือดอกเบี้ยจ่ายถูกไหมเราอยากจะรู้ว่าเรามีศักยภาพในการที่จะจ่ายเจ้าหนี้ไหมคือเอา EBIT คือกำไรจากการดำเนินงานถูกไหมเป็นกำไรก่อนดอกเบี้ยแล้วก็ก่อนภาษีนะครับซึ่งตรงเนี้ยถามว่าเยอะหรือน้อยอย่างนี้ดีคือจริงๆตรงเนี้ยไม่ได้แปลว่ามีหนี้ไม่ดีนะครับคือแน่นอนว่าการไม่มีหนี้ไปแล้วประเสริฐแต่ว่าในทางบริษัทเนี่ยคือไม่ใช่ว่าต้องมีหนี้น้อยอย่างนี้คือหนี้อย่างที่บอกแล้วถ้าเราเคยเรียนในขั้นกลาง2แล้วก็จะรู้ว่าหนี้กับทุนเนี่ยต่างฝ่ายต่างมีข้อดีข้อเสียแต่ว่าหนี้ครับในที่เนี้ยเราจะมองว่าถ้ายิ่งมีเยอะมันเป็นความเสี่ยงไหมเพราะว่าหนี้เป็นภาระผูกพันเป็น obligation เพราะฉะนั้น2ค่ายนะครับเราเลยมองว่ายิ่งน้อยยิ่งดีเพราะว่ามีความเสี่ยงต่ำแต่ที่บอกแล้วนะว่าก็ต้องไปดูอีกทีนึงว่ามันดีหรือไม่ดีจริงไหมนะครับส่วน TIE ตรงนี้อันนี้เยอะดีแน่นอนอันนี้คือเพราะว่าอะไรครับถ้ายิ่งเยอะแสดงว่าเรามีศักยภาพมากในการที่จะจ่ายดอกเบี้ยจ่ายถูกไหมคือพูดง่ายว่าความเสี่ยงเราต่ำแล้วเพราะฉะนั้นเนาะตัวที่เราวงสีแดงคือตัวที่มันดีกว่านะครับต่อมา profitability เนาะความสามารถการทำกำไรอันนี้ไปอย่างเร็วๆเนาะ operating margin EBIT หาร sales profit margin นี่คำหาร sales หรือเรียกว่า ROS ก็ได้ return on sale นะครับสังเกตไหมถ้าเป็น turnover เนี่ยคือยอดขายหารตัวนั้นเช่น asset turnover คือยอดขายหารเซลล์สมมุติแต่ถ้าเป็น return เนี่ยคือกำไรหารเซลล์คือกำไรอะไรก็ได้หารเซลล์นะครับกำไรหารเซลล์นี่ income หารเซลล์ถูกไหมถ้าเป็น ROA คือ return on asset ก็เนี่ยกำไรสุทธิหาร asset return on equity ก็กำไรสุทธิหาร equity ซึ่งตรงหมวดเนี่ยไม่ต้องบวกอยู่แล้วเนาะยิ่งเยอะมันยิ่งดีอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วก็เนี่ย ROE เนาะเรามาแตะให้ดูว่าถ้าไปดู block analysis เนี่ยมันทำยังไงเนาะซึ่งถ้าใครอยากดูเนาะก็แคปอันนี้ไว้ก็ได้เนาะหรือจริงๆก็ไปหาดูใน textbook ก็ได้แล้วก็ค่อยดูตามนี้จริงๆก็จะเห็นภาพแล้วว่าทำไมถึงมาเป็น3ตัวนี้ได้นะครับก็ได้2ตัวใหม่มาคือ TATO ก็คืออะไรครับ total asset turnover เนาะคือ net income หารกับ total asset ส่วนขอไปครับเบอร์ sales หาร total asset นะพูดนานแล้วเบอร์แล้วเบอร์จัด equity multiplier คืออะไรครับก็คือเอา asset หาร e เนาะดูว่าสินทรัพย์เราเป็นกี่เท่าของตัวทุนถูกไหมซึ่งอันนี้ยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งเยอะยิ่งดีส่วนอันเนี้ยยิ่งเยอะดีไหมแล้วแต่มุมมองเนาะเพราะว่าถ้าตรงนี้ยิ่งเยอะแสดงว่าทุนต่อสินทรัพย์เรามันน้อยหมายถึงว่าตรงนี้ถ้ายิ่งเยอะแปลว่านี่สินเยอะซึ่งอย่างที่เราบอกแล้วมันแล้วแต่มุมมองอีกอยู่ดีบางมุมก็อาจจะมองว่าถ้าสินทรัพย์ต่อทุนเนี่ยถ้ามันยิ่งเยอะๆเนี่ยถ้าสมมติว่านี่ยิ่งนี่ต่อทุนเยอะๆตรงเนี้ยถ้ายิ่งเยอะแสดงว่านี่เยอะถูกไหมเพราะว่าอะไรครับตรงเนี้ย A หาร E เนาะ A คือ L บวก E นี่สินบวกทุนซึ่งถ้าเกิดว่ามันเยอะๆเนี่ยแสดงว่า E นิดเดียวเองแต่ L มันเยอะตรงนี้แล้วแต่มุมมองเขาอาจจะมองว่าต้นทุนของ
ตัว E เนี่ยมันมากกว่าในอย่างการแจกปันผลสมมติแล้วแต่ หรือว่าจะมองว่ายิ่ง E เยอะยิ่งมีสิทธิ์มีเสียงน้อยต่อคน อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ โอเคเนาะสุดท้ายครับก็คือหมวด market value เนาะอันนี้ตัวแรกคือ EPS อันนี้ EPS เนี่ยเราเรียนในการบัญชีขั้นกลาง2ถูกไหมเป็นบทหนึ่งเลยกำไรต่อหุ้นนะครับก็คือตรงนี้สูตรนะเนาะเราคิดได้กับหุ้นถึง2,000เท่านั้นคือกำไรสุทธิไปหารกับจำนวนหุ้นแต่ย้ำแล้วนะว่าย้ำว่าเราเรียนมาแล้วจริงๆมันจะมีดีเทลอีกยิบย่อยมากแต่ว่านี่เราสูตรเพื่อความง่ายเนาะกำไรหารกับจำนวนหุ้นซึ่งจำนวนหุ้นเฉลี่ยเนาะอันนี้ก็สูตรเช่นกันว่าเป็นจำนวนหุ้นปลายปีแต่ว่าจริงแล้วจำนวนหุ้นจริงต้องเป็นจำนวนหุ้นเฉลี่ยกำไรต่อหุ้นของผู้ถือหุ้นสามัญนะครับอันนี้ PE คืออะไรครับราคาตลาดต่อหุ้นเนาะ price market per share หารกับตัวกำไรต่อหุ้นซึ่งตรงเนี้ย EPS เนี่ยมันยิ่งเยอะยิ่งดีถูกไหมแต่ PE เนี่ยมันก็แล้วแต่นะครับคือตรงเนี้ยที่บอกแล้วแต่เพราะว่าอะไรถ้าเราเป็น investor เนาะนักลงทุนน่ะเราก็จะมองว่าอาจจะไม่อยากซื้อเพราะว่าราคามันแพงเมื่อเทียบกับกำไรต่อหุ้นถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่เป็นผู้ถือหุ้นเดิมอ่ะเราอาจจะชอบนะเพราะว่าแสดงว่าถ้าเราขายแล้วได้กำไรนะอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราเลย question mark ไว้นะว่าตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นใครโอเคไหมครับต่อมา dividend payout เนาะก็คือหาว่าปันผลต่อหุ้นนะครับ dividend per share เนาะ DPS เป็นเท่าไหร่แล้วเทียบกับกำไรต่อหุ้นดูซิว่าเนี่ยนะครับถ้าเรา dividend payout เยอะๆแสดงว่าเฮ้ยเขามีกำไรต่อหุ้นนะครับตรงเนี้ยถ้า dividend payout มากกว่า1แสดงว่าเขาจ่ายปันผลให้เราต่อหุ้นมากกว่ากำไรต่อหุ้นอีกนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นผู้ถือหุ้นก็คงชอบเนาะถูกไหมครับว่าอะไรวงตัวนี้ไว้นะคนข้างนอกก็คงชอบด้วยเช่นกันเพราะเฮ้ยแสดงว่าบริษัทนี้ให้ปันผลดีเฮ้ยดูสิให้ปันผลต่อหุ้นมากกว่ากำไรต่อหุ้นอีกอะไรอย่างนี้นะครับแต่อีกมุมนึงก็อาจจะแบบแล้วทำไมยูไม่เก็บไว้ใน RE ไว้ล่ะไม่เก็บไว้ในกำไรสะสมไว้ล่ะนี่ก็แล้วแต่นะครับ dividend yield ก็คือปันผลต่อหุ้นเนาะหารด้วยราคาตลาดคือเป็นให้ผลตอบแทนเนาะผลตอบแทนว่าเนี่ยถ้าแสดงว่าหารได้ 0.2 โดยประมาณแสดงว่าผลตอบแทนเรื่องปันผลคือ20ซึ่งตรงนี้ขอเสริมนิดนึงว่าเพราะว่าตรงนี้เราก็เรียนในวิชาการเงินเช่นกันเนาะว่าปันผลต่อหุ้นเนาะขอไปครับปันผลตอบแทนจากหุ้นเนี่ย dividend yield เนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่ง capital gain yield ถูกไหม capital gain yield ซึ่งตรงนี้ครับคือแน่นอนว่า yield ผลตอบแทนเนี่ยมันจะมี2แบบนะครับในการลงทุนในตราสารทุนนะคือ dividend yield อีกตัวหนึ่งก็คือ capital gain yield ตรงนี้คืออะไรก็คือดูครับว่าวันที่เราซื้อเท่าไหร่แล้ววันที่เราจะขายเนี่ยเราขายได้ราคาเท่าไหร่ส่วนต่างนั่นแหละครับคือ capital gain yield เช่นตอนนี้เราซื้อมา11 บาทถูกไหมราคาตลาด11 บาทแต่วันที่เราขายสมมติเราขายได้15 บาทตอนซื้อมา11แต่ขายได้15แสดงว่า capital gain yield ของเราคือเท่าไหร่ครับ4/15ถูกไหมครับอันนี้นึกภาพตามทันเนาะแค่นี้เองไม่มีอะไรมาก book value per share คืออะไรก็คือดูนะว่ามูลค่าตามบัญชีจริงๆต่อหุ้นเป็นเท่าไหร่ซึ่งคือเอาอะไรครับเอา equity ทั้งหมดนั่นแหละมาหารกับจำนวนหุ้นคือถ้ายิ่งตรงนี้มันเยอะกว่าพานมากเท่าไหร่ก็แสดงว่าอะไรครับกำไรอยู่เยอะเพราะว่าอะไรครับอย่าลืมนะว่าส่วนของผู้ถือหุ้นตรงเนี้ย stockholder equity เนี่ยมันคือการเอาหุ้นถูกไหมเอาหุ้นบวกส่วนเกินแล้วก็ไปบวกกับกำไรสะสมซึ่งในโจทย์ข้อนี้เราตั้งว่าหุ้นมันไม่มีส่วนเกินนะครับแสดงว่ามันมีแค่ common share RE เนาะซึ่งจริงๆแล้วที่บอกมันยังมี OCI อีกแต่ข้อนี้บทนี้เราเมินนะในวิชานี้เราเมินไป OCI เราตัดทิ้งถ้ามันยิ่งเยอะแสดงว่าอะไรครับกำไรสะสมเราเยอะถูกไหมนั่นก็ผมบอกว่าบริษัทเรามีกำไรสะสมอยู่เยอะครับบูดูเพอร์แชร์ก็ยิ่งเยอะยิ่งดีเนาะสุดท้ายก็คือ MB คืออะไรครับ Market per book value นะคือราคาตลาดตอนเนี้ยเทียบ book value ซึ่งอันนี้ก็ฉีกเช่นกันว่าตอบไม่ได้ว่าเยอะหรือน้อยถึงจะดีมันขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นใครถ้าเราเป็นนักลงทุนก็อาจจะมองว่าตรงเนี้ยถ้ามันน้อยก็อาจจะดีนะเราอยากซื้อถูกไหมครับเพราะซื้อที่ราคาไม่แพงแต่ถ้าเราเป็นผู้ถือหุ้นก็อาจจะมองอย่างนี้แสดงว่าเราขายได้ราคานิดเดียวเองอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันแล้วแต่ที่บอกแล้วตรงเนี้ย MB ก็ดีหรือว่า dividend payout เนี่ยนะครับขอไปครับ MB ก็ดีหรือ PE ก็ดีตรงเนี้ยมันก็อาจจะบ่งบอกถึง demand supply ก็ได้นะว่าถ้ามันเยอะๆเนี่ยตรงนี้ครับแสดงว่าคนเขามี
เพราะต้องการที่จะซื้อเยอะๆคือพูดง่ายๆว่าเขาเชื่อมั่นว่าบริษัทเราจะเติบโตไปได้อีกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนาะบทเนี้ยเวลาเปรียบเทียบหน่อยไหมงบการเงินเนี่ยอย่างที่เราบอกแล้ว เราไม่สามารถที่จะเอาตัวเลขดิบๆอย่างเงี้ยแล้วก็เทียบได้เลยเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วมันไม่ common size นะเราต้องมาทำให้เป็น ratio ก่อนนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยสินทรัพย์หมุนเวียนเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ได้บอกไม่ได้เลยนะว่าดีกว่าต้องมาหาก่อนว่าเอ้ยแล้วหนี้สินหมุนเวียนเป็นเท่าไหร่พูดง่ายว่ามาหาอัตราส่วนนั่นเองนะว่าเนี่ยตัวอย่างง่ายๆเช่นอันเนี้ย current ratio เนี่ยมาหาอย่างนี้ให้ได้นะครับแล้วก็เปรียบเทียบเนาะเปรียบเทียบได้กับใครบ้างตัวเอง ourselves เนี่ยแล้วแต่เนาะเปรียบเทียบกับอะไรกับ target ก็ได้เป้าหมายของเราเป้าหมายตั้งไว้เท่าไหร่หรือเทียบกับตัวเองในอดีตก็ได้ที่เราทำอยู่ตอนเนี้ยนะครับเนาะได้หมดเลยเทียบกับ competitor คู่แข่งในย้ำนะต้องเป็นคู่แข่งที่อยู่ในเขาเรียกว่าธุรกิจประเภทเดียวกันแล้วก็ไซส์เนี่ยนะครับใกล้เคียงกันเช่นเราทำร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้องร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันไม่ใช่ว่าเอาร้านก๋วยเตี๋ยวเปรียบเทียบกับร้านพิซซ่าอย่างเงี้ยคงจะไม่ได้นะครับ average ก็อย่างที่บอกแล้วต้องเป็น average ของธุรกิจที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันขนาดใกล้ๆกันนะครับเช่นเขามี10บริษัทอย่างเงี้ยเราก็ต้องแล้วมีตัวเรารวมในนั้นด้วยสมมุตินะเราก็ต้องเอาค่าเฉลี่ยของอีก9บริษัทที่เหลือที่ตัดเราทิ้งแล้วเนาะดูว่าค่าเฉลี่ยเขาเป็นเท่าไหร่แล้วมาเปรียบเทียบกับกันว่าของเราเป็นยังไงเนาะซึ่งเราย้ำแล้วนะว่าบทนี้ที่เราเรียนนะครับมันมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะเพราะว่างบที่เรามาเราเอาแค่2งบเองงบกำไรขาดทุนกับงบฐานการเงินถูกไหมแล้วงบที่เอามาเนี่ยก็จะเป็นงบแบบเบื้องต้นอ่ะคือหลายรายการก็อาจจะไม่มีเช่นเงินลงทุนในตราสารทุนไม่มีถูกไหมเงินลงทุนในอสังหาริมไม่มีหรือพวก OCI ก็ไม่มีนะครับพวกนี้มันเป็นงบแบบเบื้องต้นนะเนาะในการวิเคราะห์แบบเบื้องต้นแล้วก็อย่าลืมนะว่างบอ่ะมันยังมีงบกระแสเงินสดงบการเปลี่ยนแปลงของผู้ถือหุ้นแล้วก็มาเหตุประกอบงบซึ่งอีก3งบที่เหลือเนี่ยก็สำคัญทั้งนั้นสำคัญทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่ากำไรดีไม่ได้แปลว่าเงินสดเราดีถูกไหมถ้าเราไม่รู้งบกระแสเงินสดหรือว่าการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเอ้ยในระหว่างปีเนี่ยมันมีการแปลงมีการแตกปันผลยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับเราไม่รู้หรือว่าหมายเห็นงบอย่างเงี้ยบางทีเนาะตัวเลขที่มันไม่ดีต้องดูเลยว่าเอ้ยบางทีอาจจะอะไรครับมีการข้อผิดพลาดเกิดขึ้นหรือมีการเปลี่ยนนโยบายหรืออะไรก็ว่าไปหรือรายละเอียดอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการตัดสินใจเนาะมันจะอยู่ในหมายเหตุงบอย่างเช่นหุ้นที่มาใช้ในการคำนวณกำไรต่อหุ้นหรือว่ารายการที่มีความไม่แน่นอนพวกอะไรครับ contingency ทั้งหลายแหล่เนาะเพราะฉะนั้นเราย้ำแล้วตรงนี้เป็นแค่เครื่องมือหนึ่งในการช่วยวิเคราะห์ในการตัดสินใจแต่ไม่ใช่บอกได้ทั้งหมดนะครับเราเรียนแค่เป็นแบบเบื้องต้นจริงๆนะครับโอเคน้องก็อยากจะฝากไว้นะว่าตรงเนี้ยมี5หมวดหมู่หลักนะ liquidity asset management นะครับ debt management profitability แล้วก็ market value ซึ่งอย่างที่บอกแล้วสูตรบางสูตรเนี่ยบางตัวครับตัวหารเนี่ยเขาอาจจะใช้เฉลี่ยไม่เฉลี่ยก็ได้เนาะซึ่งถ้าโดยมากเลยถ้าเกิดเขาต้องการความแม่นยำเนี่ยเขาจะใช้เฉลี่ยคือต้นบวกปลายหาร2หลายสูตรเช่นจำนวนหุ้นอย่างเงี้ยตัวส่วนเนี่ย number of share หาร2นะครับเอาต้นบวกปลายหาร2หรืออย่างไรอีกพวก inventory อย่างเงี้ย receivable เนี่ยเขาจะเอาต้นบวกปลายหาร2เนาะตัวที่เป็นตัวส่วนนะครับโอเคเนาะวันนี้ก็เกินชั่วโมงครึ่งอยู่เพราะว่าตอนแรกพูดนานหน่อยตอนหลังพูดหน่อยเริ่มพลังหมดนะครับสรุปว่าโอเคเนาะเรา5บทเนี่ยเราได้น่าจะพอได้อะไรไปบ้างนะครับจากภาพรวมนี้เนาะว่าเฮ้ยเนื้อหาที่เราต้องรู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเผื่อมีใครอยากจะแต่จริงไม่ต้องแคปก็ได้เนาะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแบบมันเป็นแค่โน้ตแบบที่ว่าโน้ตแบบพูดไปเนาะมันไม่ใช่โน้ตแบบเพื่อที่จะแบบเอาไปอ่านสรุปนะครับเผื่อใครอยากจะแคปนะครับก็อาจจะพอสคลิปแล้วก็แคปก็ได้ถ้าเกิดอยากแคปนะครับก็ตรงนี้ครับก็เป็นการสรุปคือไม่ได้พูดหาทุกอย่างถูกไหมครับแต่ว่าเราจะมาสรุปมีไอเดียฟังว่าเฮ้ยแต่ละเรื่องนะครับเขามีเนื้อหาสำคัญอะไรบ้างแล้วเราต้องรู้อะไรบ้างเนาะซึ่งอย่างที่เราบอกแล้วถ้าเราตอบได้หมดเลยเนี่ยเราพูดเลยปุ๊บแล้วแบบสามารถที่จะตอบในใจได้หมดเลยว่าอ๋อเรื่องนี้คืออย่างนี้แสดงว่าแบบอย่างนั้นถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่ถ้ายังตอบไม่ได้เรื่องไหนนะก็อาจจะดูนิดนึงว่าโอเคแบบเรื่องนี้อาจจะไปดูเพิ่มสักเล็กน้อยนะครับหรือถ้าเกิดที่ผ่านมาเรายังไม่รู้เรื่องเลยเท่าไหร่เงี้ยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะเผื่อจะได้เห็นโครงสร้างคร่าวๆเพราะจริงๆวิชาเนี่ยครับก็ไม่อยากท่องจำมากเนาะเพราะมันวิชาทางบัญชีเนี่ยเนาะคือพูดง่ายว่าโดยหลักเนี่ยมันต้องอาศัยความเข้าใจเป็นหลักนะครับท่องจำเนี่ยมันเป็นเรื่องรองลงไปสำหรับวิชาการบัญชีเนาะแบบมันไม่ใช่วิชาประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยนะครับที่แบบท่องจำเป็นหลักเนาะก็นี่ครับสมมติว่าเราสอบ5บทถูกไหมคอร์สคอนเซปต์นะครับแล้วก็
อะไรอีก CVP analysis variable costing แล้วก็ segment reporting แล้วก็ ABC costing เนาะแล้วก็สุดท้ายคืออะไรครับ financial statement analysis โอเคนะครับก็คลิปนี้เนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงถ้าเกิดใครมีหน่อยสงสัยเนาะหรือว่าอยากจะคอมเมนต์ติชมให้ฟีดแบ็กไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเนาะโชคดีในการสอบมิดเทอมนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของ J Book Boy ยังไงก็หวัดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ